ขอสวัสดีนะคะผู้บริหารแล้วก็คุณครูทุกท่านนะคะวันนี้ดิฉันนางสาวคณตาสิริไพบูลย์นะคะหรือว่ากระแตค่ะแต่เป็นผู้จัดการโครงการของแมทวิเซียนคณิตศาสตร์นะคะก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสัมมนาออนไลน์นะคะ Interactive Learning เรียนออนไลน์ต่อไม่ติดตามไม่ทันจะทำอย่างไร How to raise awareness and close the learning gap in math นะคะเราจะสร้างความตระหนักในการปิดช่องว่างในการเรียนคณิตศาสตร์ได้อย่างไรนะคะซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับเกียรตินะคะจากคุณ Fiona Goddard นะคะ Senior Educationalist นะคะจาก Whizz Education ประเทศอังกฤษนะคะและคุณคิมจงสฤษดิ์วัฒนานะคะ CEO ของบริษัท Nanmeebooks ก็จะมาช่วยร่วมสัมมนานะคะแล้วก็คุณคิมจะเป็นผู้แปลการสัมมนาในครั้งนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาฟังกันว่าแมทวิสเซียนคณิตศาสตร์คืออะไรนะคะสำหรับการนำเสนอแมทวิสเซียนคณิตศาสตร์เนี่ยเราจะแบ่งงานเป็น2ห้องในซูมนี้นะคะเนื่องจากเรามีทั้งคนไทยแล้วก็ครูต่างชาติในการเข้าร่วมนะคะของคนไทยก็จะอยู่ที่ห้องเดิมนะคะส่วนของครูต่างชาติเราจะแบ่งไปอีกห้องหนึ่งนะคะและเมื่อเราฟังว่าแมทวิสเซียนคณิตศาสตร์คืออะไรเสร็จแล้วนะคะลำดับถัดไปเราก็ได้รับเกียรตินะคะจาก3ท่านนะคะในการมาแชร์ประสบการณ์จากการใช้งานแมทวิสนะคะเป็นผู้ใช้แล้วจริงในประเทศไทยนะคะโดยได้รับเกียรติจากผอ.บุญเลิศค่อนสะอาดนะคะผู้อำนวยการจากโรงเรียนอนุบาลวัดปิตุลาธิราชรังสฤษฎ์นะคะท่านที่2มิสเตอร์วิลเลียมเวสนะคะเป็นหัวหน้ากลุ่มสาระวิชาคณิตศาสตร์จากกรุงเทพคริสเตียนนะคะแล้วก็ท่านที่3นะคะน้องฟ้าใสกฎชพันธ์นะคะนักเรียนจากโรงเรียนดาราวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็ในโอกาสนี้นะคะก็เดี๋ยวขอเชิญคุณคิมนะคะกล่าวต้อนรับเล็กๆน้อยๆแล้วก็เดี๋ยวเราเริ่มสัมมนาได้เลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะคุณกระแตสวัสดีผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกคนนะคะวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากที่ทุกท่านให้เกียรติมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในวันนี้นะคะความจริงในช่วงโควิดทุกคนก็คงเครียดว่าจะทำยังไงที่จะมาช่วยอุดหรือว่า bridge ช่องว่างที่เกิดขึ้นระหว่างที่เด็กๆไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียนนะคะทำยังไงให้ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่อาจจะไม่ได้เรียนเต็มที่แต่ว่าเด็กๆก็ได้รู้สึกมั่นใจแล้วก็มีพื้นฐานที่แน่นโดยเฉพาะในวิชาคณิตศาสตร์หลายท่านก็มาจอยก็คงอยากที่จะรู้ว่ามีนวัตกรรมอะไรบ้างที่น่าจะมาช่วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยเป็นโอกาสที่ดีที่คุณเฟียวน่าจะมาจอยนะคะเดี๋ยวก่อนจะเริ่มคิมขอพูดกำหนดการคร่าวๆเป็นภาษาอังกฤษสักเล็กน้อยนะคะ Hello everybody, my name is Kim. I'm the CEO of Nanmeebooks. Thank you for joining our online event today. So we're very fortunate to have the opportunity to have Kun Fiona Goddard, Senior Educationalist from Whizz Education, joining us today to share with us the experience as well as how we can bridge and raise awareness to close the learning gap in math. After Fiona finishes her session, we're going to have some Q&A, and then we're going to break our meeting into two rooms where we will tell you a little bit about MathWiz and how you can use it in school. There'll be the Thai room and then the English room. And then we will reconvene, and then we'll have 3 guest speakers. The first one is the management point of view, Kun Boonlert Konsard, the head teacher of Anuban Pitula. The second is William Wade, the head of math at Bangkok Christian College. And the third is the viewpoint of a student, Fahsai from Dara School. So without further ado, I would like to pass the microphone on to Fiona, and she can share with us about her topic today. Please give her a round of applause. Thank you so much for the lovely introductions, and I'm really privileged to be with you all today. So first of all, I'm just going to quickly introduce myself. As Kim has just said, I'm the Senior Education Consultant at Whizz. I've been there for about 3 years. Previous to that, probably the last 30 years, I've been involved in education. I've been a teacher, I've been a deputy head, and then I've supported schools consultancy-wise in helping them really raise attainment in mathematics. So before I get started, I wanted to share with you just some global facts, because the pandemic has really hit the whole world in a very big way. And I just have some facts I wanted to share with you. So across the world, 770 million children weren't going to school full time by the end of June 2021. Now, bearing in mind the pandemic hit beginning of 2020, that's a long time.
More than 150 million children in 19 countries had no access to in-person schooling. They were either learning virtually or had no schooling at all. And even when schools are opening back up, there are many children, sadly, that won't return to school. The United Nations Cultural Organization, UNESCO, estimated last year that around 24 million school children will drop out as a result of the pandemic. Now, to hear these facts, I find it quite disturbing, and to know that, you know, it's affected all of us is quite a humbling thought, you know, just how every single country has had this impact. And I'm sure you're all going to have stories to tell, whether they're personal or professional. We know that the pandemic has really had an impact on all of us, and still is, and will continue. So today's webinar is about interrupted learning and how to raise awareness and close the learning gap in maths. Now, I'm going to be sharing with you some insights into interrupted learning and what it means for students and teachers, highlighting possible strategies to move forward as a school. And also I've got some examples to share with you from the UK on how they have worked either through the pandemic or are now working on the interrupted learning that their students have had. ค่ะก็คุณฟิโอน่าขอแนะนำตัวเล็กน้อยนะคะก่อนที่จะมาเป็นนักการศึกษาอาวุโสที่ Whizz เนี่ยประสบการณ์30 ปีที่ผ่านมาคือเป็นครูเป็นรองครูใหญ่ฝ่ายวิชาการแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับหลายโรงเรียนเลยในการที่จะยกระดับในเรื่องของผลสำเร็จในการเรียนรู้นะคะก็คุณฟิโอน่าขอแชร์สถิติที่น่าสนใจค่ะตั้งแต่ที่ปิดวิกฤตโควิดจนถึงมิถุนายนปีนี้เนี่ยมีเด็กกว่า770 ล้านคนที่ไม่ได้ไปโรงเรียนเต็มเวลานะคะมีเด็กมากกว่า150 ล้านคนจาก19 ประเทศที่ไม่ได้ไปเรียนที่โรงเรียนนั่นก็คือถ้าไม่ได้เรียนออนไลน์ก็คือไม่ได้เรียนอะไรเลยนะคะแล้วก็ยูเนสโกก็ประมาณการว่าวิกฤตโควิดนี้น่าจะทำให้เด็กประมาณ24 ล้านคนหลุดออกจากระบบคือไม่ไปโรงเรียนแล้ววันนี้เนี่ยคุณฟิโอน่าจึงอยากมาแลกเปลี่ยนเรื่อง interrupted learning นะคะเราจะสร้างความตระหนักในเรื่องนี้แล้วก็ปิดช่องว่างในการเรียนคณิตศาสตร์ได้อย่างไรโดยที่จะแชร์ผลกระทบต่อนักเรียนและครูและนำเสนอกลยุทธ์ที่โรงเรียนของท่านจะสามารถก้าวไปข้างหน้าได้นะคะโดยที่จะแชร์กรณีศึกษาจาก2 โรงเรียนในประเทศอังกฤษด้วยค่ะSo what do we know? Now, the phrase learning loss itself can imply many things, that students didn't learn anything at all once the schools were closed. And the data is telling us that the interruption to learning has caused learning loss to varying degrees. And we know that some students have either not moved forward with their learning or even have lost some of their knowledge they'd gained previously. However, whatever the facts, it seems the term learning loss is causing unnecessary stress. And we need to be mindful of the context when we talk about it. While no one would dispute that most students have experienced interrupted learning, we believe it's more accurate to say that student learning trajectories have shifted over the past 18 months. Students didn't stop learning and developing, but their learning experiences and environments were far different from anyone could ever anticipated before the pandemic hit. The losses they experienced were losses of access to their school community, to consistency and routine, and to stable learning environments. Now, what has been different over the last year is that learning hasn't always happened in the school building, and what has been learnt might not be all of the content that is listed in the standards or the curriculum, but learning didn't stop during the pandemic. It took new forms. Now, for the student, the term loss can conquer lots of anxiety and negativity as it connotes deficit, something that's gone, that's been lost, and it reinforces the ridiculous and highly stressful notion that students only have one shot at education. Now, how we present this to students and how we plan as teachers to address this needs to be carefully managed, and we should not lead to students feeling penalised for something that's not their fault. You know, knowledge is easily regained and students have plenty of time to accelerate their way to recovery. And like I'm going to share with you today, you know, Whizz can really support in that way. Now, I'm going to share some learning loss data with you.
Now, I just want you to remember that data will only ever tell part of the story, and it's important to bring the context to then gain the insights. Learning loss หรือการเรียนรู้ที่สูญหายเนี่ยมีหลายนัยยะค่ะเช่นตอนโรงเรียนปิดเด็กไม่ได้เรียนอะไรเลยหรือว่าบางครั้งได้ไปเรียนแต่ก็ลืมสิ่งที่เรียนมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดิฉันอยากเน้นก็คือคำว่า learning loss เนี่ยบางครั้งอาจจะทำให้เราเครียดเกินความจำเป็นนะคะหลายคนคงจะเห็นด้วยว่าการเรียนรู้ของนักเรียนที่ถูกขัดจังหวะนั้นเนี่ยถ้าจะพูดให้ถูกน่าจะพูดว่าวิถีการเรียนรู้ของนักเรียนในรอบ18 เดือนที่ผ่านมาเปลี่ยนไปเพราะว่านักเรียนไม่ได้หยุดที่จะเรียนรู้แต่ประสบการณ์หรือสภาพแวดล้อมในการเรียนรู้ต่างหากที่แตกต่างไปจากก่อนโควิดนะคะสิ่งที่สูญหายไปก็คือโอกาสที่เด็กๆได้เข้าถึงชุมชนโรงเรียนกิจวัตรความสม่ำเสมอแล้วก็สภาพแวดล้อมในการเรียนรู้ที่มั่นคงค่ะเพราะฉะนั้นนักเรียนอาจจะไม่ได้เรียนในอาคารเรียนตลอดและอาจจะไม่ได้เรียนเนื้อหาที่ครบถ้วนตามหลักสูตรแต่ไม่ได้แปลว่าเขาหยุดเรียนแค่เรียนในรูปแบบใหม่เฉยๆนะคะคำว่าสูญหายหรือว่า loss ใน learning loss เนี่ยอาจจะทำให้เด็กๆรู้สึกเครียดพอควรเหมือนกับว่าพลาดโอกาสอะไรไปบางอย่างนะคะถ้าเราใช้คำนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เด็กคิดว่ามีโอกาสครั้งเดียวเท่านั้นที่ได้เรียนเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องระวังเวลาเราพูดกับเด็กดิฉันเสนอว่าน่าจะใช้คำว่าการเรียนที่ถูกกัดจังหวะเพราะสะท้อนสภาพการพิเศษในช่วงนี้สิ่งที่พวกเราจะสื่อสารกับนักเรียนเนี่ยหรือแผนการที่เราจะบุกต่อไปต้องระวังไม่ให้เด็กๆรู้สึกว่าถูกทำโทษในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำผิดความรู้เนี่ยเติมใหม่ได้เด็กๆมีเวลาเหลือเฟือค่ะในการฟื้นตัวอย่างรวดเร็วหากเขาได้รับการสนับสนุนโดย Whizz นะคะ Thank you Fiona So summer learning loss is something we know about. So how has interrupted learning affected students' progress in maths? Now we know that time out from school does have an impact on learning. For example, each year when we have a break for a certain period of time, some learning loss occurs, and it's an established phenomenon in education. Now, external research points to 2.6-month drop in students' maths knowledge when they're inactive over the holiday period. And our Whizz data backs up this external data, showing students experience an average of 2.4 months of lost learning. Now, the graphic that you can see on the screen shows the potential of virtual tutoring over the summer. With 45 to 60 minutes per week of Whizz tutoring over a 6-week summer period, students can expect to acquire 9 weeks of knowledge. Now, this amounts to 4.44 months of learning gain. So they've not lost any knowledge, but they have actually gained from that consistency in continuing learning. Now, we know the importance of consistency in learning can have a positive impact on learning and progress. So with the combination of what we know about summer learning loss and the disruption the pandemic has had to learning, we expect the impact on learning to be greater. Thank you ค่ะในหน้านี้นะคะคุณฟิโอน่าอยากจะแชร์ว่าการเรียนรู้ที่ถูกขัดจังหวะส่งผลกระทบอะไรกับพัฒนาการด้านคณิตศาสตร์ของเด็กๆบ้างนะคะที่แน่ๆเนี่ยการที่ไม่ได้ไปโรงเรียนส่งผลกระทบแน่นอนแต่ความจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นปกติไม่ได้เฉพาะช่วงโควิดปกติเวลาเราปิดเทอมใหญ่ก็มี learning loss เหมือนกันเพราะว่าเด็กไม่ได้มาโรงเรียนเป็นเวลา2 เดือนอะไรแบบนี้นะคะผลวิจัยภายนอกบ่งชี้ว่าปกติแล้วในช่วงปิดเทอมเนี่ยระดับความรู้ทางคณิตศาสตร์ของเด็กๆจะถดถอยลงประมาณ 2.6 เดือนซึ่งข้อมูลจากระบบ Whizz ก็คอนเฟิร์มผลวิจัยนี้นะคะแต่ของ Whizz บอกว่าจะถดถอยประมาณ 2.4 เดือนโดยเฉลี่ยกราฟบนจอนี้เนี่ยจะสะท้อนศักยภาพในการเรียนรู้ถ้าเกิดเด็กๆใช้ระบบติวเตอร์ของ Whizz ในช่วงปิดเทอมถ้าใช้ Whizz ประมาณ 45-60 นาทีต่อสัปดาห์ต่อเนื่องในการปิดเทอมประมาณ6 สัปดาห์จะเพิ่มพูนความรู้เทียบเท่ากับ9 สัปดาห์เลยนั่นก็หมายความว่าเรียนเร็วขึ้น 4.44 เดือนใน6 สัปดาห์นั่นเองค่ะ
So I'm now going to share with you some Maths Whizz data. We know that some of the context behind this data is, unfortunately, many children were not given the opportunity, the tools or access they needed to keep on learning during the pandemic. And as a result, school closures did not affect all children equally. Learning losses are not distributed evenly among students. And often it's dependent on each child's circumstances and their access to technology. Now, we had a look at what effect school closures and related COVID disruptions had on students' learning in Thailand in 2021 using our Maths Whizz data. Now, this sample of students that we looked at, we had a set criteria, and this sample of students during 2021 shows that almost half of the students had a lower maths age at reassessment, and the average loss was 10 months. Now, this topic breakdown that you can see on the screen, it actually just shows you the learning loss within each of the different topics. This is only the topics that appear in the assessment. Now, interestingly, there isn't one topic that stands out. The loss has occurred across all topics, which reveals how unstable student knowledge can be without sustained access to schooling. And this is particularly with younger students. Now, I'm sure this isn't a huge shock because the data confirms what we probably already knew. And this is only a snapshot, you know, got to remember that, it's only one lens. But each student will have been impacted differently. And what is key is how we move forward to support our students to progress forward from where they are now. Now, I just want to add that these findings that I'm sharing with you on Thailand are very consistent with those observed elsewhere. So it's the same for the US, for the UK, for New Zealand, and for Kenya as well. ค่ะการที่โรงเรียนปิดนั้นเนี่ยเด็กแต่ละคนก็ได้รับผลกระทบที่ต่างกันนะคะเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนเข้าถึงเทคโนโลยีหรือว่าเครื่องมือได้ผลการสูญเสียการเรียนรู้จึงไม่ได้กระจายเท่ากันค่ะเราได้วิเคราะห์ข้อมูลจริงของ Maths Whizz นะคะของเด็กๆในโรงเรียนที่ใช้ Maths Whizz ในประเทศไทยในปี 2021 นี้นะคะก็พบว่าเด็กกว่าครึ่งมีอายุทางคณิตศาสตร์ที่น้อยลงตอนที่เราทำการประเมินนะคะแล้วก็สูญเสียการเรียนรู้ที่ค่าเฉลี่ยประมาณ10เดือนนอกจากนั้นเนี่ยเรายังวิเคราะห์ลงลึกไปแต่ละหัวข้อคณิตศาสตร์น่าสนใจมากเลยค่ะที่ไม่ได้มีหัวข้อไหนเนี่ยถดถอยเป็นพิเศษที่แบบโดดเด่นออกมามันสะท้อนให้เห็นว่าก็คือถดถอยเป็นเฉลี่ยเท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยหากไม่ได้ไปเรียนแบบสม่ำเสมอความรู้ของเด็กก็จะไม่แน่นโดยเฉพาะกับเด็กเล็กนะคะนี่ที่เราเห็นแล้วก็แน่นอนค่ะว่าเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องช่วยให้เด็กก้าวไปข้างหน้าเป็นรายบุคคลแล้วก็ขอเสริมนะคะว่าสิ่งที่เราเห็นในหน้าจอนี้ที่เป็นของประเทศไทยเนี่ยมันเป็นภาพเดียวกันกับสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศอังกฤษอเมริกานิวซีแลนด์แล้วก็เคนยาด้วยค่ะ Now, I've mentioned about the instability in maths knowledge for some students. Now, I want to explain a bit more. Now, we mustn't forget that every child is unique. So I'm not stereotyping here. It's more of an analogy that I'm sharing. Now, I don't know if you're familiar with the game Jenga. It's a fun game. My own children used to love playing it. But to begin the game, a tower is built with no gaps. It's sturdy and secure. And no matter how tall the tower is, it won't fall. Now, the whole point of the game is to remove the blocks one at a time from anywhere within the tower without it falling over. Now, removing the blocks makes the tower vulnerable with the possibility of it collapsing at any point. So why am I sharing this with you? A Jenga tower can be like a child's knowledge in maths. Each one of those building blocks represents key learning concepts. And for whatever reason, illness, missed lessons, not understanding the concepts, poor teaching, COVID-19, you know, the list of reasons can be endless, but most children at some point will have gaps in their learning. And for some, this impacts on the foundations of their basic maths knowledge. If it's not addressed, then it can cause all sorts of problems. Then more maths knowledge is imparted and the foundations are going to become shaky. The child will not be able to build on previous learning.
they won't understand the maths, resulting in the child becoming disengaged, thinking they're no good at maths and they can't do it. And if we're not careful and don't respond, the tower could topple over, which is like the child giving up with maths as they've lost confidence, as they don't understand and they feel inadequate and become anxious. Now, as there are so many topics in maths, and these topics are all interrelated, having barriers or gaps can be a real problem for the student to progress, and a problem for the teacher to address, as each student can have different gaps. So for each child in your class, the Jenga tower will look different, and no student will have the same learning profile. Right. So you can see here a student profile that we have on Whizz, and on the slide, going down the side, are all the mathematical topics. Now, let me briefly explain how Whizz works. First, the Whizz tutor assesses each student through a diagnostic test, and that's represented by the grey bars that you can see on this profile. That's almost like the Jenga blocks, if you like. And then from that information, the tutor creates an individualised learning journey for the student, focusing on their weaknesses and strengths to create a more rounded profile and securing their understanding so they can progress. Now, the blue bars that you can see, they represent the progress the student has made since the assessment. Now, with the situation that we're in at the moment, a virtual tutor like Whizz can have enormous benefits to the student and the teacher. Now, one of the main benefits is the individualised approach, just requiring 60 minutes a week of their time and enabling the student to achieve measurable learning gains. Now, filling in any gaps to enable secure foundations and hopefully, as I just said, eliminating the falling Jenga tower, it enables you as a teacher then to shift your focus to supporting the students to apply, develop fluency, to problem solve, to deepen their understanding and their mathematical knowledge further. So how do we address this in schools? ค่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูว่าเราจะไปดำเนินการยังไงนะคะเดี๋ยวขอแปลตรงนี้คือคุณฟิโอน่าพูดถึงเรื่องการปลูกฝังฐานความรู้คณิตศาสตร์ให้แม่นให้มั่นคงนะคะก็เลยจะขอเปรียบเลยกับเกมเจนก้านะคะเกมเจนก้าเนี่ยก็เป็นที่เราต่อแท่งไม้ให้เป็นหอคอยสูงแบบไม่ให้มีรูเลยแล้วก็ค่อยดันออกทีละแท่งนะคะโดยที่ไม่ให้มันพังทลายหอคอยเจนก้าเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับความรู้คณิตศาสตร์ของเด็กๆค่ะแต่ละแท่งไม้เนี่ยก็เปรียบเสมือนคอนเซปต์หลักที่ต้องเรียนซึ่งเด็กส่วนมากก็จะเจอเหตุการณ์ที่เปิดช่องว่างในการเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นเวลาลาป่วยเรียนไม่เข้าใจครูสอนไม่ดีหรือช่วงโควิดนี่เองเนี่ยค่ะซึ่งมันก็ทำให้ฐานความรู้ทางคณิตศาสตร์ในพื้นฐานเนี่ยสั่นคลอนซึ่งถ้าไม่รีบจัดการเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาตามมาได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เด็กก็จะต่อยอดองค์ความรู้จากองค์ความรู้เดิมไม่ได้เพราะว่าฐานมันหายก็จะเรียนไม่เข้าใจแล้วก็จะทำให้ไม่สนใจในการเรียนเพราะคิดว่าตัวเองไม่เก่งคณิตศาสตร์เรียนไปก็ทำไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ระวังหอคอยเจนก้าก็จะพังทลายเด็กๆก็จะหมดกำลังใจในการเรียนคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะแล้วเนื่องจากว่าหัวข้อทางคณิตศาสตร์เนี่ยมันเชื่อมโยงไปหมดเลยนะคะถ้ามีช่องว่างก็จะทำให้พัฒนาต่อได้ยากสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับครูก็คือช่องว่างของเด็กแต่ละคนดันเป็นคนละเรื่องกล่าวก็คือเด็กแต่ละคนมีโปรไฟล์คณิตศาสตร์หรือโปรไฟล์ในการเรียนรู้ที่แตกต่างกันค่ะในหน้าจอที่ทุกท่านเห็นตอนนี้เนี่ยเป็นโปรไฟล์คณิตศาสตร์ของนักเรียนคนหนึ่งหัวข้อทางคณิตศาสตร์จะอยู่ที่แกน y นะคะดิฉันขออธิบายวิธีคิดของ Whizz ก่อนตอนที่เด็กๆใช้ Whizz เป็นครั้งแรกเนี่ยระบบจะประเมินเด็กแต่ละคนเป็นรายบุคคลผ่านการทำ pre-testเราก็จะเห็นเลยว่าอายุทางคณิตศาสตร์ของแต่ละหัวข้อคณิตศาสตร์ของเด็กคนนั้นเนี่ยเป็นเท่าไหร่ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเห็นเป็นบาร์สีเทานะคะแท่งสีเทาจากนั้นเนี่ยระบบก็จะออกแบบเส้นทางการเรียนรู้ให้เด็กเป็นรายบุคคลโฟกัสในหัวข้อที่อ่อนต่อยอดในหัวข้อที่แข็งเพื่อพัฒนา
เด็กๆด้านคณิตศาสตร์ให้สมบูรณ์แท่งสีฟ้าที่ทุกท่านเห็นเนี่ยเป็นพัฒนาการของเด็กหลังจากที่ประเมินครั้งแรกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย Math Whizz จึงเป็นประโยชน์มากให้กับครูและเด็กในสถานการณ์ปัจจุบันโดยเฉพาะแนวทางที่จะจัดการเรียนรู้เป็นรายบุคคลค่ะถ้าคุณให้เด็กๆทำ Math Whizz ประมาณ60นาทีต่อสัปดาห์ก็จะทำให้การเรียนรู้เนี่ยวัดผลได้อย่างมีนัยสำคัญสามารถเติมเต็มช่องว่างเพื่อทำให้รากฐานมั่นคงป้องกันไม่ให้หอคอยเจนก้าพังทลายลงมาค่ะเครื่องมืออย่าง Math Whizz ก็จะช่วยให้ครูอย่างทุกท่านเนี่ยสามารถย้ายโฟกัสหรือเวลาที่มีอยู่เนี่ยมาทำโคชชิ่งเป็นรายบุคคลคือสนับสนุนให้เด็กๆรู้จักที่ประยุกต์ใช้รู้จักที่จะแก้โจทย์ปัญหาพัฒนาความแม่นยำนะคะซึ่งจะช่วยให้เด็กๆเรียนอย่างเข้าใจมากขึ้นค่ะคราวนี้เดี๋ยวคุณฟิโอน่าจะมาพูดว่าจะต่อยอดอย่างไรในโรงเรียนนะคะ Now, there's little research that exists that directly relates to the effects of pandemics on education or the best ways for schools to respond to the current crisis. So this is new territory for us all. So we need to focus on the challenge of how we re-engage students and reintegrate them into the classroom environments as we recover and transition back to school. There's so much to consider as education leaders as we plan for the school year. Now, in order to create really effective approaches to learning, we need to pause and consider how the plans will be seen through the students' eyes. We shouldn't be expecting children to pick up where they left off and try to catch up immediately on any gaps. The next few months in schools should be about recalibrating the curriculum with opportunities for teachers to reconnect with students, build confidence, informally assess gaps, and secure firm foundations with an emphasis on quality over quantity. To avoid being overwhelmed as a school, using fewer but effective strategies will bring success. And I'm just going to share with you a few pointers. Now, the first 2 points interlink. We need to promote an ethos of attainment for all, rather than stereotyping identified groups of students, being sensitive to their emotional well-being, and this will come through your interaction with the students and how you initiate learning in the classroom. We need to treat students on a case-by-case basis, addressing their barriers to learning and giving them emotional support as early as possible, focusing on equity and education for all. Now, I know from being a teacher myself, getting to know your students is so important, and gaining their respect goes a long way. Happy students will want to learn. The third point I've got here is about focusing on high quality teaching. And that's paramount, rather than bolt-on strategies and activities outside the school hours. Overburdening teachers and students in the short term will just cause burnout and disengagement. Now, spending time recalibrating the curriculum will be far more beneficial than trying to work out how to cram in all the learning they have missed. Setting more homework or extending the school day is not the answer. Students need time to consolidate new learning by transferring it from their short-term to their long-term memory storage, and then time to give them for retrieval so it can be recalled, manipulated, and then they can use it in the present. Now, I always go by the mantra, teach less, but teach it well so children can reason and make connections. The key is to slow down to go fast. So we need to be creative and selective with what we teach. Now, I'm going to share with you some possible ways to approach this. ค่ะคุณฟิโอน่าบอกว่าความจริงมันไม่ได้มีผลวิจัยเยอะว่าวิธีการแก้ปัญหาในช่วงโควิดเป็นยังไงนะคะเพราะฉะนั้นเขาคิดว่าโจทย์ที่ใหญ่ที่สุดของเราตอนนี้ก็คือว่าทำยังไงให้นักเรียนอยากเรียนทำยังไงให้นักเรียนสามารถปรับตัวเข้าสภาพแวดล้อมในห้องเรียนอีกทีได้นะคะเมื่อที่ต้องกลับมาเรียนออนไซต์แล้วก็ในฐานะผู้บริหารเนี่ยต้องวางแผนหลายเรื่องมากนะคะเพราะฉะนั้นในการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพเนี่ยเราต้องหยุดและมองหวนกลับไปนะคะว่าสิ่งที่เราเตรียมการไว้เนี่ย
เด็กๆเขาคิดยังไงเขามองเห็นอะไรบ้างนะคะเราไม่ควรจะคาดหวังว่าจะให้เด็กเรียนต่อจากที่หยุดไว้คราวที่แล้วก็รีบตามเก็บให้เรียนทันใน 2-3 เดือนข้างหน้านะคะโจทย์ของโรงเรียนก็คือจะปรับหลักสูตรเปิดโอกาสให้ครูต่อกับนักเรียนให้ติดสร้างความมั่นใจประเมินสถานการณ์เรื่องช่องว่างของนักเรียนแบบไม่เป็นทางการยังไงเพื่อที่จะได้ปูรากฐานที่มั่นคงโดยเน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณค่ะคุณฟิโอน่าให้กลยุทธ์ที่ไม่ต้องเยอะแต่เอาที่มีประสิทธิภาพนะคะซึ่งจะยกตัวอย่างดังนี้ค่ะอันดับแรกส่งเสริมแนวคิดว่าเด็กทุกคนเรียนได้เรื่องเรียนเข้าใจแทนที่จะเน้นกับเด็กกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะคะให้ใส่ใจด้านสุขภาพจิตซึ่งจะทำได้ผ่านวิธีการปฏิสัมพันธ์กับเด็กๆและจากวิธีการริเริ่มการเรียนในห้องเรียนค่ะอย่างที่สองคือจัดการเด็กแต่ละคนเป็นกรณีไปดูว่าอุปสรรคในการเรียนรู้ของแต่ละคนคืออะไรให้กำลังใจและสร้างประสบการณ์เป็นให้กำลังใจเด็กๆนะคะเพราะว่าประสบการณ์การเป็นครูของคุณฟิโอน่าเนี่ยบอกไว้ว่าถ้าเรารู้จักเด็กอย่างดีแล้วก็ได้รับการเคารพจากเด็กจะช่วยได้เยอะมากเพราะเขาจะอยากเรียนเรื่องที่3นะคะก็คือการเน้นคุณภาพการสอนแทนที่จะใช้กลยุทธ์แบบ bolt on ซึ่งก็คือเติมไปเรื่อยๆหรือให้เด็กๆทำกิจกรรมนอกห้องเรียนที่ไม่จำเป็นแบบนี้เนี่ยไม่ควรเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยทั้งครูและเด็กจะหมดแรงแล้วก็ไม่อยากเรียนต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยควรที่จะให้เวลาในการมาทบทวนปรับแก้หลักสูตรนะคะเพราะว่าแทนที่จะยัดทุกเนื้อหาให้สอนครบหรือให้การบ้านหรือให้เรียนนานเกินเวลาเนี่ยมันไม่แก้ปัญหาค่ะเด็กๆจำเป็นต้องมีเวลาในการสะท้อนคิดสิ่งที่ได้เรียนให้ไปอยู่ในความจำทั้งระยะสั้นและระยะยาวจะได้หยิบใช้แล้วก็ประยุกต์ใช้ได้นะคะคุณฟิโอน่าบอกว่าเขามักจะใช้คำพูดว่าให้สอนน้อยแต่สอนให้ดีเด็กจะได้ทำความเข้าใจและเชื่อมโยงได้กุญแจคือต้องไปช้าถึงจะไปเร็วได้ค่ะแล้วก็แนะนำให้เลือกสิ่งที่สอนอย่างสร้างสรรค์นะคะเอาแบบเน้นๆเดี๋ยวจะมีวิธีการมาแลกเปลี่ยนกันต่อค่ะ Now, this is a roadmap that can help to guide discussion and focus within your school, maybe for the coming year. Now, there are 3 focus areas. There's medium-term planning, and this involves reviewing where you are and then starting to think how you're going to plan that out. You have the weekly and daily planning, which is how you're going to deliver the teaching and learning day to day. And then, of course, we need to look long-term as well. So it's the transition into the new academic year, as we know that, this needs a long-term approach. So firstly, reviewing what students have been taught and what the data is telling you will inform you to map out a skeleton plan. It's just a rough plan detailing what will be taught for the next term. And this will give an overview of what topics to teach, the concepts to explore, and the order. Now, the slide shown earlier depicting the learning loss for the different topics that I showed you for Thailand, that could be a good starting point if you have Maths Whizz for your class. Because certainly from my experience, you need to focus on areas where there's real deficit, but understanding place value is paramount and often is probably the best starting point when you start teaching in the maths classroom again. Now, as a school, or a phase, or a year group, or a class, however you arrange yourselves, you need to select key strands of mathematics and think about the topics and how they integrate into each other. For example, probability of number and place value, they go well together. Addition and subtraction, multiplication and division, and then you've got fractions and geometry. Now, measurement and statistics, they can be incorporated anywhere within those strands that I've just mentioned. So we can integrate it and be quite clever with how we do that. So choose an area of maths that, when fully understood, will make the most difference across the mathematics curriculum for your students. Think about the key concepts children need to master in a particular year group before they progress to the next year group or level. Focus on those. If I relate back to the Jenga model, we're making sure
that we're building on previous learning. We can't introduce something new until they're secure with what they've already got. So the prioritisation of the curriculum areas will be of a particular help in the coming term, as you as a school help students recover from the long periods away from the classroom teaching and the face-to-face contact with their teachers. Remember my mantra, teach less, teach it well so children can reason and make connections. The key is to slow down to go fast. Now, this skeleton curriculum map that I'm talking about will be a real reference point then, and will give you a holistic view of the direction of learning. And it will give you as teachers and your students focus and a clear learning journey to follow. Now, the second focus, I said, is the weekly and daily planning. And this is where you'll reference the skeleton curriculum plan. So you're not just following your normal scheme of work, but you're reviewing and adapting to meet the needs of all the students. It's easy to get distracted with individual daily lessons and lose sight of the overall learning outcomes. So this process, you just keep repeating termly, and you will find it will evolve as well. Now, I've also outlined in this roadmap how Maths Whizz will support. Maths Whizz supports teachers in planning and delivering maths lessons. The teachers have access to live data to inform decisions on what to teach next, and where the students are, and also where students maybe need intervention support. You also, with Maths Whizz, have the ability to direct the tutor so that all the students are working on a specific topic for a short period of time. And then there's the access to all of the interactive lessons in Teachers Resource to use in your daily lessons. Now, all of this is supportive and saves time for you as a teacher. And then you can really focus on what matters. So finally, the third focus, as I said, is about that long-term approach. So it's important at the end of the academic year to review, evaluate and plan to support the transition into the new academic year. And this could be change of teachers, depending on what your setup is. But we need to remember this isn't a short-term fix.ค่ะก็ขอแชร์ roadmapที่จะนำไปคุยสำหรับเทอมหน้านะคะ At this point, I just want to point out to our audience that after the seminar, we'll be emailing out the handouts, both the Thai and the English version, just in case the English-speaking audience who cannot read the screen right now, which is in Thai. ค่ะก็ขอแชร์ roadmap ที่นำไปคุยสำหรับเทอมหน้าหรือไปยังศึกษาหน้าได้นะคะก็มี3ประเด็นหลักที่ต้องมองก็คือการวางแผนระยะกลางซึ่งต้องทบทวนสถานะที่เราอยู่ณตอนนี้ก่อนแล้วก็การวางแผนรายสัปดาห์และรายวันซึ่งก็กล่าวคือจะจัดการเรียนการสอนแต่ละวันอย่างไรเพื่อที่สุดท้ายจะได้ transition ไปปีการศึกษาหน้าได้อย่างดีซึ่งก็คือการวางแผนระยะยาวค่ะก่อนอื่นเนี่ยขอให้ทุกท่านทบทวนก่อนว่าเด็กๆเรียนอะไรไปแล้วบ้างนะคะเราจะได้เรียนรู้อะไรจากข้อมูลเพื่อที่จะได้ขึงแผนโครงสร้างหลักว่าเทอมหน้าเนี่ยจะสอนอะไรนะคะคุณจะได้เห็นภาพใหญ่ว่าคุณจะลงอะไรก่อนอะไรหลังนะคะกราฟโปรไฟล์ที่เห็นในหน้าจอที่แล้วเนี่ยเป็นตัวตั้งต้นที่ดีกราฟโปรไฟล์คณิตศาสตร์ที่โชว์เมื่อกี้เนี่ยเป็นข้อมูลจริงของไทยของเด็ก 70,000 คนเลยนะคะว่าตอนนี้มีจุดแข็งกับจุดอ่อนในหัวข้อคณิตศาสตร์อะไรบ้างนะคะเพื่อที่ว่าอันนั้นเอามาตั้งต้นนะคะเราก็จะได้วางแผน adapt ได้ถูกนะคะซึ่งจากประสบการณ์ของดิฉันเนี่ยเรื่องค่าประจำหลักสำคัญมากแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีค่ะอยากจะเชิญชวนให้มาลองดูว่าหัวข้อไหนบูรณาการกับหัวข้อไหนได้นะคะเช่นเอาจำนวนกับค่าประจำหลักมารวมกันไหมบวกและลบคูณและหารส่วนเรื่องเศษส่วนเรขาคณิตการวัดและสถิติเนี่ยให้มาบูรณาการเข้าด้วยกันค่ะอยากจะให้เลือกหัวข้อคณิตศาสตร์ที่ถ้าหากเด็กๆเข้าใจอย่างถ่องแท้จะส่งผลกระทบในการเรียนรู้ทั้งหลักสูตรอย่างมีนัยสำคัญอยากเชิญชวนให้ทุกท่านครุ่นคิดให้ดีว่าคอนเซปต์หลัก
ไหนที่เด็กๆต้องพัฒนาให้เชี่ยวชาญในแต่ละระดับชั้นเพื่อที่จะได้เรียนต่อในชั้นต่อไปได้ง่ายแล้วก็เน้นที่ตรงนั้นนะคะนี่คือการจัดลำดับความสำคัญของหลักสูตรค่ะซึ่งจะช่วยให้เด็กๆกลับมาเรียนในห้องเรียนหลังจากที่เรียนที่บ้านมานานได้ดีขึ้นอย่าลืมนะคะสอนน้อยแต่สอนให้ดีเด็กจะทำความเข้าใจและเชื่อมโยงได้กุญแจก็คือต้องไปช้าถึงจะไปเร็วได้ค่ะซึ่งการขึ้นโครงหรือที่เราแปลว่าการลงรายละเอียดแผนโครงสร้างหลักเนี้ยก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะที่ทำให้เราสามารถมองภาพใหญ่ได้ว่าครูกับเด็กให้จะโฟกัสเส้นทางการเรียนรู้แบบไหนในเทอม2ที่เรากำลังจะเจอนะคะซึ่งใน second focus นี้เนี่ยเราจะสามารถวางแผนประจำสัปดาห์แล้วก็ประจำวันได้นะคะไม่ได้สอนตามหลักสูตรที่ตอนแรกเราทำแผนส่งผอ.ตอนต้นปีอะค่ะเพราะว่าไม่งั้นมันจะแบบยัดเนื้อหาเยอะเกินไปนะคะเรามาปรับแล้วก็เอามาบูรณาการเพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะหลงทางเลยแล้วทำไปตัดตามแผนแต่มันไม่ตรงกับความต้องการจริงนะคะอันนี้ต้องทำทุกเทอมต่อไปนะคะแล้วก็ในตารางบนจอที่แชร์อยู่นี้เนี่ยดิฉันจะแสดงให้เห็นด้วยว่า Whizz จะมาสนับสนุนกระบวนการนี้อย่างไรเพราะว่าจะช่วยวางแผนการสอนให้ตรงประเด็นได้มากขึ้นนะคะการที่มีข้อมูลทันควันจะทำให้คุณตัดสินใจได้ถูกต้องว่าจะสอนอะไรต่อไปหากเด็กคนไหนต้องการความช่วยเหลือพิเศษเด็กก็จะสามารถเรียนรู้หัวข้อที่เขาอ่อนเป็นรายบุคคลแต่ละคนเรียนคนละหัวข้อได้เลยค่ะและคุณยังสามารถใช้คลังบทเรียนของครูใน Teacher Resource ของ Whizz เนี่ยในการจัดการเรียนการสอนประจำวันได้ด้วยนะคะสุดท้ายสำคัญมากที่คุณจะปิดปีการศึกษาด้วยการทบทวนประเมินแล้ววางแผนว่าจะ transition ไปปีการศึกษาหน้าอย่างไรค่ะ So in the roadmap, I highlighted the importance of reviewing, focusing on achievable outcomes with decisions being based on data. And I spoke about looking at students as individuals, and the best way you can do this is by focusing on outcomes for individual students, rather than just providing different strategies, particularly in maths. Now, a personalised or tailored learning is an approach that adapts learning experiences to a student's strengths and areas of improvement. And learning technology can help you pursue a high degree of personalisation through addressing each student's own individual needs. So having a blended learning approach with digital technology will support each individual student and you as the teacher. Now, for any of this to work, as I started to say at the very beginning, there needs to be consistency. For Whizz to deliver the learning gains, each student is expected to do 60 minutes a week, every week. And this can be broken down into 20-minute sessions. It doesn't have to be all in one go. And using the tutor consistently will keep those maths skills simmering to help make those learning gains. And as with implementing anything new, it's important to schedule time so it becomes a habit. Now, Whizz benefits the teachers also, as I've already mentioned in the roadmap, because the Whizz data is live. So teachers can access up-to-date data on their students to make informed decisions instantly, but also to monitor on a regular basis. So Whizz supports planning, and the assessment data informs the next steps, so the teacher can make the right informed decisions based on all of that data. ค่ะใน roadmap เนี่ยดิฉันได้แนะนำให้โฟกัสถึงผลลัพธ์นะคะและตัดสินใจด้วยข้อมูลโดยที่ให้ดูนักเรียนเป็นรายบุคคลการจัดการเรียนรู้เป็นรายบุคคลเป็นแนวทางที่ปรับประสบการณ์การเรียนรู้ตามจุดแข็งและจุดอ่อนของนักเรียนค่ะตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีด้านการศึกษาสามารถมาช่วยได้นะคะมันจะช่วยออกแบบการเรียนรู้ตามความต้องการเป็นรายบุคคลแบบตรงประเด็นใช้แบบ blended learning หรือแบบบูรณาการแต่ถ้าจะทำให้ได้ผลเนี่ยต้องมีความสม่ำเสมอสำหรับเด็กที่ใช้ Whizz ให้เกิดผลต้องใช้60นาทีต่อสัปดาห์ซึ่งอาจจะแตกเป็นครั้งละ20นาทีก็ได้เพราะว่าจะเป็นการฝึกฝนทักษะคณิตศาสตร์ให้คมอยู่เสมอค่ะในการลงสิ่งใหม่ในโรงเรียนนะคะถ้าจะได้ผลต้องจัดลงตารางสอนค่ะมันจะได้เป็นกิจวัตร
Mathwiz จะช่วยครูได้อย่างมากนะคะเพราะว่าจะให้ครูมีข้อมูลอย่างตรงประเด็นของเด็กแต่ละคนมาช่วยวางแผนช่วยตัดสินใจว่าจะใช้เวลาและทรัพยากรที่มีอยู่จำกัดอย่างไรแล้วก็นำมาปรับการสอนอย่างไรค่ะ So my sixth point here is, and it's key to any successful learning provision, it's the senior leadership. They need to have vision. You need to be responsive, setting highest aspirations and giving all staff the responsibility of raising attainment. So I'm going to share with you now some examples of how 2 schools used Mathwiz during COVID, and the key to one of those that I'm going to share with you is the success with their leadership, being transparent in setting high aspirations and a real drive to achieve their goals. ประเด็นสุดท้ายนะคะคือทีมผู้บริหารต้องมีวิสัยทัศน์ค่ะเวลาเจอปัญหาต้องแก้ทันทีต้องตั้งเป้าหมายสูงและมอบหมายความรับผิดชอบเรื่องให้เด็กเรียนได้เรื่องให้กับครูทุกคนค่ะซึ่งเดี๋ยวจะขอแลกเปลี่ยนโดยกรณีศึกษาของโรงเรียนในประเทศอังกฤษ2โรงซึ่งกุญแจสำเร็จคือวิธีการนำของผู้บริหารค่ะ So this first example I'm going to share with you is about the leadership team really taking the lead. So the school, when they got back, which we've got back in September, they took time out to reflect on where their students were. Now, initially, there was a discussion about their context and what they felt their needs and goals were. The school wanted to address the gaps in learning caused by the school closures, to catch up on the missed learning and to accelerate progress in mathematics, with the goal for all children to return to their age-related expectations by June 2022, so long term. The target was for all students to use Mathswiz 60 minutes a week and achieve 4 progressions. Now, progressions, for those of you that aren't familiar, that's where you actually do a lesson which involves the actual exercise and a test. And if you pass that, that's a progression. So it's a learning concept that you're understanding. So as students are back in school, they decided this 60 minutes was going to be direct use within school. And for students who maybe were showing that they had greater learning loss, they wanted to accelerate their progress rate, they were going to give them increased time to Mathswiz. The teachers were expected to monitor class reports weekly, and they decided to use students' Mathswiz age to monitor the progress, as well as they were going to use their other teacher assessments and external assessments that they had in school. The class level Mathswiz reports, they were going to feed into their teacher planning. So they were going to look at where the gaps were with the topics and feed that into their planning. And also the maths lead within school, the maths coordinator, was going to actually have a look at the general trends and identify if there were any issues. So they were really using that holistic approach. And this is their solution to their situation. It's still very current because obviously the goal is 2022, but I can tell you about their progress so far. So since the last assessment, their students are managing 37 minutes. So not the target of the 60 minutes. However, they're reaching the progression target, which is 4.2 progressions, which is absolutely great. So obviously their students are getting through the lessons slightly quicker. So that's one example of how one of the UK schools has responded to COVID. The second example is actually how a teacher used the Mathswiz tools during school closures. Now, the example here is on the right of the screen. The school had an online platform and it enabled them to teach the class remotely using Teachers Resource. They were also very lucky because their students had access to technology. So, but this is where the main learning took place. So the teacher would do the teaching remotely and then would allocate them into breakout rooms so the students could work in groups or independently to consolidate the learning that they'd just been taught. Now, for example, in this that I'm showing you on the screen here, breakout room 1
is working on the Whizz worksheets as a group or independently. And breakout room 2 is where the teacher assigned the students to actually do 20 minutes with their Whizz tutor. So they're working on individual lessons specific to them. And the teacher then went between the 2 rooms just to interact with the students and support where needed. And this enabled the consistent use of the Whizz tutor during school closures for that particular school. And obviously the teacher had access to the lessons in TR to help support them use it in their delivery. So that's just 2 examples of how some UK schools have sort of moved during these times and how they've responded. ค่ะคราวนี้ก็จะแชร์ถึง2กรณีศึกษาจาก2โรงเรียนในประเทศอังกฤษนะคะกรณีแรกเนี่ยแสดงให้เห็นถึงพลังจากทีมบริหารในการนำการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะเพราะว่าทีมบริหารมีเป้าหมายที่จะต้องการปิดช่องว่างที่เกิดขึ้นจากช่วงที่ต้องทำออนไลน์เรียนรู้ที่บ้านนะคะโรงเรียนนี้เนี่ยต้องการที่จะจัดการช่องว่างในการเรียนรู้ที่เกิดจากการปิดโรงเรียนต้องการให้เด็กเรียนทันแล้วก็ต้องการให้เด็กสามารถพัฒนาด้านคณิตศาสตร์กลับมาตามที่ควรเป็นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาตั้งเป้าคือต้องการให้อายุทางคณิตศาสตร์ของเด็กๆเนี่ยกลับมาเท่ากับอายุจริงภายในมิถุนายนปี 2022 นะคะก็คือจนถึงกลางปีหน้าเพราะฉะนั้นพอรู้แล้วก็เลือกที่จะใช้ Whizz เป็นเครื่องมือขับเคลื่อนเนี่ยก็คือต้องมาแตะเป้าที่ทำงานจริงก็คือตั้งเป้าการทำงานคือให้เด็กๆเนี่ยได้ใช้ Whizz 60 นาทีต่อสัปดาห์และต้องได้พัฒนาการแต้มพัฒนาการ4แต้มต่อสัปดาห์ซึ่งพอเด็กๆนะคะได้ใช้พอเริ่มทำเนี่ยตอนนี้ก็ค้นพบว่าโอเคอายุทางคณิตศาสตร์เนี่ยตอนนี้คือต่ำกว่าอายุจริงค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็จะมองเลยว่าเด็กคนไหนที่แกปเยอะก็จะให้ทำเยอะหน่อยนะคะแล้วก็ครูก็จะดูรายงานใน Whizz ทุกสัปดาห์โดยโรงเรียนนี้เนี่ยเลือกที่จะใช้ตัวชี้วัดเป็นอายุทางคณิตศาสตร์นะคะนอกจากที่จะใช้ Whizz ครูก็ยังมีพวกแบบประเมินภายนอกหรือว่าพวกแบบฝึกหัดอื่นๆในการเสริมด้วยนะคะนอกจากนั้นเนี่ยครูก็จะใช้รายงานในรูปแบบ class report หรือว่าแบบเป็นรายห้องในการวางแผนแล้วก็หาแนวโน้มว่าต้องโฟกัสในเรื่องอะไรส่วนผู้ประสานงาน Whizz หรือว่า Whizz Champion เนี่ยก็จะมองเป็นภาพใหญ่ทั้งโรงเรียนเป็นรายชั้นเป็นรายห้องว่าโรงเรียนควรจะ move ไปทางไหนนะคะตั้งแต่ pre-test ครั้งล่าสุดนะคะตอนนี้เด็กๆได้ใช้จริงประมาณ37นาทีต่อสัปดาห์ก็คือยังไม่ถึงเป้า60นาทีต่อสัปดาห์แต่แต้มพัฒนาการตอนนี้มาได้ดีคือ 4.2 แต้มนะคะแต่ก็ยังมีเวลาเพราะว่าเราจะต้องบรรลุเป้าก่อนมิถุนาปี 2022อันนี้คือกรณีศึกษาที่1นะคะส่วนกรณีศึกษาที่2เนี่ยเป็นโรงเรียนที่ใช้ Whizz ในช่วงที่เด็กๆเรียนออนไลน์ที่บ้านนะคะโรงเรียนที่2เนี่ยเขามีออนไลน์แพลตฟอร์มที่ให้ใช้ในการจัดการเรียนการสอนแล้วก็โชคดีที่นักเรียนโรงเรียนนี้เนี่ยสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีได้นะคะวิธีการที่ครูเลขเขาสอนเลขโดยใช้ Whizz เนี่ยก็คือเขาแบ่งห้องเป็นในห้อง virtual ห้องออนไลน์เป็น2ห้องนะคะครูกลุ่มที่1เนี่ยก็จะให้เด็กกลุ่มที่1ทำแบบฝึกหัดจาก Whizz เป็นที่โจทย์เดียวกันอันนี้เป็นแบบฝึกหัดจาก Teacher Resource นะคะแล้วก็สามารถทำเป็นเดี่ยวหรือทำเป็นกลุ่มก็ได้นี่คือแล้วแต่คาบส่วนอีกกลุ่มที่2อีกห้องหนึ่งเนี่ยก็จะให้เด็กทำระบบติวเตอร์ของ Whizz ซึ่งเด็กแต่ละคนก็จะได้โจทย์ที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับอายุทางคณิตศาสตร์ของแต่ละคนนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ switch ซึ่งระหว่างนั้นครูก็สามารถโดดเข้าห้อง1หรือเข้าห้อง2ได้นะคะอันนี้ก็เป็นวิธีการที่ทำให้เวลาเด็กเรียนที่บ้านนะคะยังได้ฝึกฝนคณิตศาสตร์ตามตรงประเด็นได้อย่างต่อเนื่องนะคะครูก็ใช้ Teacher Resource ในการเรียนการสอนในคาบปกติอื่นๆด้วยค่ะนี่คือ case studies ค่ะ So I hope what I've covered today sort of promotes awareness of learning loss and the possible strategies to implement to support students. A discussion of where you are as a school and the changes you may need to make to your maths curriculum.
even for the students who have returned or will return to their classrooms, the evidence suggests that for years to come, they could continue to feel the consequences of COVID-19 pandemic on their education. So as schools and teachers, we need to be making the right decisions to enable our students to reach their full potential. Success doesn't come from rushing or overloading them, but rather taking it step by step, working together and building their confidence along the way. ค่ะดิฉันหวังว่าสิ่งที่ได้แลกเปลี่ยนวันนี้จะจุดประกายให้เกิดความตระหนักแล้วก็ต่อยอดให้พวกคุณไปสนทนาต่อในโรงเรียนนะคะเพราะไม่ว่าเด็กจะกลับมาเรียนที่โรงเรียนเมื่อไหร่ผลกระทบจากโควิดเนี่ยตราตรึงไปในชีวิตพวกเขาไปอีกนานแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นโรงเรียนเป็นครูต้องตัดสินใจว่าจะช่วยให้เด็กพัฒนาเติมศักยภาพได้อย่างไรความสำเร็จคงไม่ได้มาจากการที่จะเร่งเรียนหรือให้เรียนเยอะๆนะคะแต่มาจากการเดินทีละก้าวแล้วก็สร้างความมั่นใจไปตลอดทางค่ะ So thank you so much Fiona and now we would open the floor for questions for Fiona ค่ะตอนนี้ก็ต้องขอบคุณคุณ Fiona มากแล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิด floor ให้ทุกท่านตั้งคำถามนะคะท่านสามารถเขียนคำถามมาในช่องแชทได้เลยค่ะYou can write your questions in the chat or you can raise your hand and then we'll unmute you หรือจะยกมือแล้วเดี๋ยวเราเปิดไมค์ให้ท่านได้นะคะกระแตหยุดแชร์สกรีนได้ค่ะ Okay, it seems like we have a shy audience today. Great. Well, I'm happy for people to maybe email you questions and you can email them to me and I can answer them. I'm happy to do that. Oh, that's wonderful. ค่ะคุณฟิโอนาก็เปิดช่องนะคะสำหรับท่านที่มีคำถามก็แชทมาไว้แล้วเดี๋ยวทางคิมและทางทีมงาน Nanmeebooks จะรวบรวมส่งไปให้คุณฟิโอนาแล้วเดี๋ยวเราจะตอบแล้วก็ส่งอีเมลไปให้ทุกท่านอีกทีค่ะ So if that's the case then thank you so much Fiona for today. Your input had been really inspiring and we will send you some questions when we receive them. Thank you so much. It's a real privilege to have joined you today. So thank you. Thank you ค่ะก็จบในช่วงแรกนะคะหลายท่านได้ฟัง input จากคุณฟิโอนาแล้วเนี่ยก็คงตั้งคำถามว่าเอ๊ะ Math Whizz คืออะไรกันแน่แล้วจะไปใช้ยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะbreak out เป็น2ห้องนะคะเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นว่า Math Whizz คืออะไรจะมีห้องเป็นภาษาไทยกับห้องเป็นภาษาอังกฤษนะคะเดี๋ยวคิมขอยื่นไมค์ต่อให้กับกระแตนะคะเพื่อที่จะได้บอกวิธีการว่าจะให้เข้ายังไงนะคะค่ะขอบคุณค่ะคุณคิมก็ขอบคุณคุณฟิโอนาด้วยนะคะก็ต่อไปอย่างที่คุณคิมได้กล่าวไปแล้วนะคะเราจะเป็นฟัง Math Whizz นะคะก็เนื่องจากมีทั้งครูไทยและครูต่างชาตินะคะเราจะแบ่งกันนำเสนอเป็น2ห้องซึ่งอยู่ในซูมนี้ทั้งคู่นะคะสำหรับท่านที่จะฟังเป็นภาษาไทยหรือครูไทยนะคะก็ขอให้อยู่ที่ห้องนี้ห้องเดิมนะคะสำหรับครูต่างชาติเราจะไปที่อีกห้องหนึ่งนะคะ For the next section we will present what is Math Whizz and I will break out room to 2 rooms main room for Thai presentation and another room for English presentation so for foreigner teachers please go to another room by following this step after finished you will back to main room again so for foreigner teacher please select choose the English presentationค่ะสำหรับท่านที่อยู่ในห้องนี้นะคะก็เดี๋ยวแต่นะคะซึ่งเป็น Project Manager Math Whizz ก็จะเป็นคนนำเสนอว่า Math Whizz คืออะไรนะคะเดี๋ยวขอโชว์เป็น Project PowerPoint สักครู่หนึ่งนะคะค่ะก็ตอนนี้ทุกท่านน่าจะเห็นหน้าจอแต่เรียบร้อยแล้วนะคะก็เมื่อสักครู่นะคะที่เราได้พูดมาทั้งหมดเครื่องมือนะคะที่เราใช้เรียกว่า Math Whizz เซียนคณิตศาสตร์นะคะ Math Whizz เซียนคณิตศาสตร์นะคะเกิดมาเพื่อช่วยแก้สถานการณ์การศึกษาในปัจจุบันของประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศเองก็เจอ
ปัญหานี้เหมือนกันนะคะปัญหาเหล่านี้มีอะไรบ้างนะคะไม่ว่าจะในแต่ละห้องเรียนเนี่ยมีช่องว่างของอายุคณิตศาสตร์เนี่ยระหว่างเด็กที่อ่อนที่สุดกับเด็กที่เก่งที่สุดนะคะอยู่ที่4 ปีด้วยกันนะคะเราเป็นคุณครูสอนเราย่อมทราบดีว่าเด็กแต่ละคนของเราเรียนรู้แตกต่างกันใช่ไหมคะและด้วยจำนวนนักเรียนที่มีต่อห้องนะคะ30 คนหรือในไทยเอง40-50และมีคุณครู1 ท่านนะคะทำให้เราไม่สามารถดูแลได้อย่างทั่วถึงนะคะและด้วยเวลาที่จำกัดนะคะเพราะฉะนั้น Whizz จึงนำเทคโนโลยีหรือว่า AI เนี่ยเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะคะและทำให้การเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ดียิ่งขึ้นนะคะทำไมต้อง Whizz นะคะ Whizz นะคะเป็นระบบการเรียนการสอนออนไลน์แบบพัฒนาตามศักยภาพของเด็กเป็นรายบุคคลนะคะหรือก็คือถ้าเด็กคนไหนเก่งเขาจะได้เนื้อหาที่ยากขึ้นหรือเด็กคนไหนที่ไม่ค่อยถนัดวิชาคณิตศาสตร์มันจะถูกปรับให้ง่ายลงนะคะให้เหมาะสมกับศักยภาพของเขาและเรายังมีระบบรายงานผลที่ท่านได้เห็นมาในสไลด์ก่อนหน้านี้ที่คุณฟิโอนาได้กล่าวถึงนะคะซึ่งในตัวของ Whizz เองสามารถระบุจุดอ่อนจุดแข็งลงลึกได้ถึง28 หัวข้อคุณครูทุกท่านจะรู้เลยว่าเด็กของเราใครเก่งหรือไม่เก่งเรื่องไหนนะคะแล้วก็มีคลังบทเรียนนะคะที่คุณครูไว้ใช้สอนหน้าห้องเรียนให้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะตัว Whizz เองเนี่ยเหมาะสมกับนักเรียนนะคะระดับประถมศึกษาหรือป .1 ถึงป .6 นะคะเนื้อหาสอดคล้องกับหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการนะคะและยังสามารถเลือกใช้ได้ทั้ง2 ภาษาทั้งไทยและอังกฤษนะคะนั่นหมายความว่าไม่ว่าจะหลักสูตรสามัญหรือหลักสูตร EP ท่านก็สามารถเลือกใช้ Whizz ได้นะคะและ Whizz เองก็ใช้แล้วกว่ากับนักเรียนมากกว่า 60,000 คนทั่วประเทศนะคะและสามารถใช้ได้ทั้ง iPad แท็บเล็ตคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะคะนั่นก็คือไม่ว่าเด็กๆจะเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านหรือว่าเรียนที่โรงเรียนก็สามารถเข้าถึง Whizz ได้อย่างทุกที่นะคะตัว Whizz เนี่ยแบ่งออกเป็น3 ส่วนหลักๆด้วยกันนะคะส่วนแรกเป็นของนักเรียนนะคะเป็นระบบติวเตอร์ส่วนที่2เป็นระบบรายงานผลและส่วนที่3เป็นคลังเนื้อหาเดี๋ยวเรามาดูทีละส่วนกันส่วนของนักเรียนนะคะเราจะเรียกว่าติวเตอร์ออนไลน์ที่ออกแบบมาให้เหมาะสมกับศักยภาพของเด็กเป็นรายบุคคลนะคะมันมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันอย่างที่ได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้นะคะเมื่อเด็กเข้ามาครั้งแรกเราจะมีการวัด T-test เพื่อวัดหาอายุทางคณิตศาสตร์ของนักเรียนนะคะซึ่งระบบก็จะสามารถจัดสรรบทเรียนนะคะแบบทดสอบแล้วก็ให้เหมาะสมกับเด็กและลงลึกได้ถึง28 หัวข้อนะคะหลังจากนั้นเมื่อเด็กได้ทำ T-test เสร็จแล้วนะคะก็ขอให้โรงเรียนเนี่ยได้จัดคาบนะคะ1 คาบต่อสัปดาห์นะคะเพื่อให้เด็กได้เรียน Whizz ในห้องคอมพิวเตอร์ถ้าเป็นการเรียนออนไลน์นะคะก็จัดคาบเรียนออนไลน์ได้เช่นกันนะคะหลังจากนั้นเมื่อเด็กได้เรียน Whizz ในแต่ละคาบนะคะระบบจะจัดสรรเนื้อหาตามความสามารถของเด็กๆนะคะที่ตามวิจัยที่เราจะบอกว่ามีช่องว่างถึง4 ปีด้วยกันนั่นก็คือสมมุติถ้าเราเป็นเด็กป .3 นะคะเด็กแต่ละคนก็จะเจอเนื้อหาที่ไม่เหมือนกันนะคะเช่นบางคนอาจจะเจอเศษส่วนป .4 หรือบางคนอาจจะทศนิยมป .5 หรือบางคนอาจจะเจอบวกลบของป .2 ก็เป็นได้นะคะนอกจากนี้นะคะเมื่อเด็กๆเรียนนะคะจะเป็นแอนิเมชันที่สอนแนวทางการคิดสอนคอนเซปต์ทางคณิตศาสตร์นะคะโดยเรามีกระบวนการที่ให้เด็กๆไปถึงเป้าหมายได้ไม่ว่าจะเป็นวิธีใดไม่ว่าจะใช้วิธีใดก็ตามนะคะเช่นในที่ท่านเห็นเป็นเรื่องของการหารสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบนะคะถ้าเด็กไม่เข้าใจวิธีที่1 Whizz ก็จะเลือกวิธีที่2หรือวิธี3เอามาให้นะคะเพื่อให้เด็กไปถึงเป้าหมายได้นะคะนอกจากเรียนแอนิเมชันเสร็จแล้วนะคะก็จะมี post test นะคะก็เป็นการรีเช็คว่าเด็กๆเข้าใจคอนเซปต์นี้อย่างแท้จริงไหมด้วยนะคะและในช่วงฟรีไทม์นะคะเด็กๆสามารถทบทวนหรือว่าท้าชิงกับเพื่อนหรือว่าตกแต่งตัวละครของเขาได้ให้เด็กรู้สึกว่า Whizz ไม่ใช่แค่การเรียนเพียงเดียวแต่ว่ามีเกมพวกนี้ผสมผสานนะคะแล้วก็อย่างที่ว่าคือใช้ได้2 ภาษาสามารถฝึกทักษะทั้งภาษาและคณิตศาสตร์ไปได้พร้อมๆกันนะคะถ้าเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษเสียงภาคและโจทย์ทุกอย่างก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะเราแนะนำให้ได้ใช้ Whizz เป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะก็คืออย่างน้อย60 นาทีต่อสัปดาห์หรือที่เราบอกว่าขอให้จัดคาบเรียน1 คาบนะคะเพราะว่าถ้าเด็กๆได้ใช้อย่างต่อเนื่องเด็กจะมีอายุคณิตศาสตร์สูงขึ้น 1.5 เท่าหรือ18 เดือนในระยะเวลา12 เดือนที่ใช้งานนะคะเมื่อสักครู่นะคะเป็นของนักเรียนไปละที่เป็น Account เป็นรายบุคคลเด็กใช้เรียนนะคะมาดูส่วนที่2ในฐานะที่ท่านเป็นครูเป็นผู้บริหารท่านจะเห็นอะไรบ้างเรามีรายงานผลที่ออกแบบมาให้ตอบโจทย์ทั้งผู้บริหารครูประจำชั้นผู้ปกครองและกระทรวงและเขตพื้นที่นะคะถ้าท่านเป็นผู้บริหารท่านจะดูอะไรนะคะเรารู้ว่าทุกท่านงานเยอะเราออกแบบให้ใช้เวลาประมาณ15 นาทีต่อสัปดาห์ในการเข้ามาดูระบบรายงานผลตัวนี้
เมื่อท่านเข้ามาท่านจะเห็นข้อมูลทั้งในเชิงวิเคราะห์นะคะภาพเชิงเปรียบเทียบนะคะค่ะอย่างเส้นที่ท่านเห็นด้านบนนะคะท่านจะเห็นเลยว่าไอคอนแต่ละไอคอนเนี่ยจะแทนห้องเรียนนะคะว่าห้องเรียนแต่ละห้องเนี่ยมีการใช้งานหรือมีพัฒนาการที่เท่าไหร่บ้างนะคะแล้วก็หรือจะดูในรูปของเป็นตารางก็ได้นะคะหรือว่าเป็นสัญลักษณ์นะคะถ้าขึ้นสัญลักษณ์สีเขียวนั่นหมายความว่าห้องนี้ใช้งานดีท่านก็ไม่ต้องกังวลแต่ถ้าขึ้น asterisk หรือ question mark นั่นหมายความว่าห้องเหล่านี้กำลังมีปัญหาละท่านก็แค่คลิกเข้าไปนะคะมันก็จะพาเข้าไปสู่รายงานผลของห้องเรียนนะคะในแต่ละห้องเรียนท่านก็จะเห็น top 3 ของแต่ละห้องไม่ว่าจะในเรื่องของ math age หรืออายุทางคณิตศาสตร์เห็นพัฒนาการนะคะเห็นการใช้งานและกราฟด้านล่างนะคะตรงนี้ท่านจะเห็นเลยว่าในห้องเรียนนั้นๆที่ท่านเปิดอยู่เนี่ยภาพรวมเฉลี่ยของห้องเรียนเนี้ยเด็กๆถนัดหรือไม่ถนัดเรื่องไหนมากที่สุดอย่างเช่นห้องเรียนนี้คือถนัดเรื่องการคูณมากที่สุดแต่ว่าเขาไม่ถนัดในเรื่องของโจทย์ปัญหาท่านสามารถนำข้อมูลนี้ไปแก้ปัญหาได้อย่างถูกจุดนะคะแล้วก็รายงานนี้สามารถเลือกช่วงเวลาที่ต้องการได้ท่านจะดูเป็นทั้งปีการศึกษาเฉพาะเทอมหรือว่า7 วันล่าสุดก็ได้เช่นกันทีนี้ท่านยังสามารถเจาะลึกเป็นรายงานผลประจำตัวเด็กเป็นรายบุคคลก็คือจะบอกเลยว่าเด็กคนนี้อายุจริงเท่าไหร่อายุคณิตศาสตร์ปัจจุบันเท่าไหร่มีพัฒนาการอย่างไรบ้างมีการใช้งานอย่างไรพวกนี้จะใช้ Data มาวิเคราะห์ข้อมูลให้ท่านทั้งหมดนะคะถัดมานะคะถ้าเราเป็นคุณครูล่ะเราจะมีข้อมูลอะไรบ้างนะคะคุณครูก็เช่นกันนะคะกราฟตัวนี้ที่ท่านเห็นก่อนหน้านี้ท่านอาจจะเห็นเป็นสีฟ้าแต่อันนี้เป็นสีเขียวก็คือเป็นข้อมูลเฉลี่ยของทางห้องเรียนนะคะคุณครูจะเห็นหมดเลยว่าในห้องเรียนของเราเด็กๆถนัดในแต่ละหัวข้อเฉลี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะและท่านสามารถใช้ฟังก์ชันที่เรียกว่า topic focus ได้นั่นคือการ assign บางหัวข้อเป็นพิเศษเช่นเรื่องที่เขาไม่ค่อยถนัดละมากสุดเพื่อให้เด็กเนี่ยได้ทำเฉพาะเรื่องนั้นเช่นถ้าเรา assign เรื่องเศษส่วนเด็กบางคนก็อาจจะได้เศษส่วนของป .4 หรือบางคนอาจจะได้เศษส่วนของป .5 คือตามความสามารถของเขาเลยนะคะนอกจากภาพรวมเป็นรายห้องเรียนท่านก็ยังมีกราฟตัวนี้ค่ะที่เป็นรายบุคคลที่คุณฟิโอนาได้โชว์ไปก่อนหน้านี้นะคะด้านซ้ายมือคือหัวข้อคณิตศาสตร์ที่เด็กแต่ละคนได้เจอเส้นสีแดงคืออายุคณิตศาสตร์ตอนเริ่มต้นแล้วก็บาร์สีฟ้าคือพัฒนาการหลังจากที่เขาได้ใช้ Whizz ค่ะนอกจากนี้ก็ยังสามารถส่งสติ๊กเกอร์หรือเกียรติบัตรเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆได้นะคะเสริมสร้างเจตคติด้านบวกนะคะแล้วส่วนสำหรับรายงานของผู้ปกครองถ้าโรงเรียนไหนที่มองว่าผู้ปกครองมีส่วนร่วมและอยากให้เขาได้เห็นนะคะก็คุณครูก็สามารถปริ้นรายงานผลเนี้ยให้กับผู้ปกครองก็ได้นะคะหรือว่าจะให้เขาสร้างแอคเคาท์สำหรับเข้าไปดูรายงานผลของบุตรหลานเขาเฉพาะได้เช่นกันนะคะเพื่อที่ว่าผู้ปกครองจะได้แบบช่วยสนับสนุนนะคะอยู่ที่บ้านด้วยอีกส่วนหนึ่งที่เรามีคือรายงานประจำเขตหรือว่าหน่วยงานนะคะถ้ากลุ่มไหนที่มองว่าอยากจะลงทั้งสังกัดหรือเป็นเขตนะคะเราก็สามารถเปรียบเทียบดูข้อมูลของแต่ละโรงเรียนได้นะคะค่ะเมื่อสักครู่จะเป็นส่วนของระบบรายงานผลของคุณครูประจำชั้นแล้วก็ผู้บริหารนะคะอีกส่วนหนึ่งที่เรามีคือคลังเนื้อหาสำหรับคุณครูหรือว่า teacher resource นะคะอันนี้ก็จะมีประโยชน์สำหรับคุณครูมากในยิ่งในช่วงสถานการณ์ที่ต้องเรียนออนไลน์ต้องสอนออนไลน์นะคะเรามีคลังแอนิเมชันและใบงานนะคะให้คุณครูใช้สอนถ้าเป็นสถานการณ์ปกติคุณครูก็ใช้ร่วมกับโปรเจคเตอร์สอนในห้องเรียนนะคะเสริมสร้างให้เด็กๆมีอินเทอร์แอคทีฟกับคุณครูมากขึ้นนะคะแล้วก็เรียนอย่างสนุกมากขึ้นเข้าใจได้ง่ายขึ้นเพราะเป็นแอนิเมชันนะคะส่วนถ้าเกิดเรียนที่บ้านคุณครูก็สามารถเปิดเป็นผ่านซูมแบบนี้ค่ะแชร์หน้าจอได้ก็จะช่วยประหยัดเวลาคุณครูในการเตรียมสื่อการเรียนการสอนนะคะนอกจากนี้ก็มีใบงานนะคะที่คุณครูสามารถปริ้นให้เด็กทำเป็นการบ้านก็ได้หรือว่าทำท้ายคาบก็ได้เช่นกันนะคะค่ะทั้งหมดก็จะเป็นส่วนของ Whizz นะคะทีนี้ถ้าท่านสนใจก้าวต่อไปของโรงเรียนท่านอยากจะทำถ้าจะใช้นะคะจะต้องทำอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยอาจจะต้องคัดเลือกกลุ่มเป้าหมายก่อนนะคะว่าท่านอยากจะใช้กับเด็กกลุ่มไหนอย่างแรกเช่นใช้ทั้งโรงเรียนเพื่อการพัฒนาอย่างเท่าเทียมนะคะหรืออย่างที่2เนื่องจากอาจจะมีเรื่องของงบประมาณท่านอาจจะลงเฉพาะบางหลักสูตรบางโปรแกรมเช่นหลักสูตรสามัญ EP หรือว่าหลักสูตร gifted นะคะหรือ3คือเลือกจากระดับชั้นไม่สนว่าเป็นหลักสูตรอะไรนะคะเช่นป .1-3 นะคะลงทั้งระดับชั้นไปเลยทำไมเราถึงแนะนำ 1-3 เพราะว่าจากผลวิจัยเราพบว่าเด็กๆจะเริ่มเบื่อคณิตศาสตร์ตอนป .4 เพราะว่ามันยากนะคะ
เราจึงแนะนำให้เขารู้สึกสนุกรู้สึกว่าแมทวิสรู้สึกว่าคณิตศาสตร์เป็นเรื่องที่ง่ายตั้งแต่ประถมต้นนะคะค่ะหลังจากนั้นนะคะอุปกรณ์ต้องใช้อะไรบ้างนะคะอย่างแรกแน่นอนเราต้องใช้คอมพิวเตอร์นะคะว่ามีคอมพิวเตอร์เพียงพอ1:1หรือไม่นะคะจำนวนคาบว่างในห้องคอมนะคะสมมติโรงเรียนของท่านมีห้องคอม1ห้องนะคะในห้องคอมเนี่ยลงคาบวิชาคอมพิวเตอร์ไปแล้วเหลือคาบว่างอีก5คาบนั่นหมายความว่าท่านอาจจะลงแมทวิสได้ในโรงเรียนของท่านได้อีก5ห้องเรียนนะคะเพราะว่าเราจะต้องแบ่งมาให้ใช้1คาบต่อสัปดาห์นะคะที่เหลือก็เป็นพวกอินเทอร์เน็ตหูฟังหรือโปรเจคเตอร์นะคะแต่งตั้งผู้ดูแลและผู้ประสานงานนะคะเราเรียกว่าแมทวิสแชมเปี้ยนอันนี้เอาไว้ประสานงานกับทีมงานNanmeebookนะคะทีนี้แล้วถ้าท่านจะเริ่มนะคะเราจะafter sale อย่างไรบ้างนะคะเราก็มีการจัดประชุมผู้ปกครองให้นะคะเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับผู้ปกครองนะคะเพราะว่าถ้าเขาต้องเป็นคนลงทุนเขาจะได้เข้าใจว่า Match คืออะไรนะคะเรามีการอบรมครูแล้วก็ PT นักเรียนให้ด้วยนะคะซึ่งอาจจะมีทั้งออนไลน์หรือว่าไปที่โรงเรียนขึ้นอยู่กับสถานการณ์โควิดนะคะค่ะทีนี้ท่านอาจจะการใช้ Match จะช่วยในเรื่องของการเรียนการสอนได้จริงไหมนะคะเราก็มีรางวัลการันตีต่างๆมากมายนะคะอย่างที่บอก Match ใช้แล้วในนักเรียนหลายล้านคนทั่วโลกนะคะประเทศไทยก็70กว่าโรงเรียนนะคะ60,000 กว่าคนนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะโรงเรียนที่ได้ใช้งานจริงในประเทศไทยนะคะก็จะมีทั้งสังกัดสปท.สช.แล้วก็อบจ.นะคะแล้วเราก็ได้รับรางวัลจากต่างประเทศมากมายนะคะทีนี้แล้วนอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีการทำวิจัยเปรียบเทียบกับคะแนน O-NET นะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างจากผลการศึกษาของ3โรงเรียนนะคะแท่งสีฟ้าที่ท่านเห็นคือนักเรียนที่ไม่ได้ใช้ Match เปรียบเทียบกับแท่งสีเหลืองคือนักเรียนที่ได้ใช้ Match เราพบว่านักเรียนที่ได้ใช้ Match เนี่ยมีคะแนนเฉลี่ยของ O-NET เนี่ยสูงกว่ากลุ่มนักเรียนที่ไม่ได้ใช้งานนะคะก็อันนี้จึงสะท้อนว่าถ้าเด็กๆได้เรียนผ่าน Match นะคะก็เขาก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งในการช่วยทำให้คะแนน O-NET ดีขึ้นนะคะค่ะนี่ก็จะเป็นส่วนของ Match เรียนคณิตศาสตร์ที่เป็นระบบการเรียนการสอนออนไลน์นะคะค่ะขอบคุณคุณกระแตมากเลยค่ะก็หวังว่าอันนี้จะทำให้ทุกท่านเห็นภาพว่ามันคืออะไรแล้วก็จะได้ลิงก์กับสิ่งที่ Fiona พูดนะคะ and I think our foreign teachers are back in the main room right Kathy ยังค่ะอีกนิดหนึ่งค่ะ okay I think but we will start ค่ะเราก็จะมาในท่อนต่อไปนะคะก็คือว่าได้ฟังเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยโชคดีมากนะคะได้ผู้ใหญ่ใจดีที่ซึ่งความจริงยุ่งมากเลยนะคะผอ.บุญเลิศค่อนสะอาดนะคะท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนที่คิมชอบมากเลยเป็นโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัดที่ฉะเชิงเทรานะคะชื่อโรงเรียนอนุบาลวัดปิตุลานะคะจะมาแชร์ว่าในฐานะผู้บริหารคิดว่าอย่างไรก่อนใช้หลังใช้แล้วก็ยิ่งช่วงที่ต้องเรียนออนไลน์ด้วยเนี่ยมีประโยชน์ยังไงเดี๋ยวคิมส่งไมค์ต่อให้กับท่านผอ.บุญเลิศเลยค่ะ and then after Mr. Boonlert share his experience I'm gonna do the translation for our English speaking audienceสวัสดีทุกท่านนะครับขอบคุณทางNanmeebookนะครับที่ให้เราได้มาแลกเปลี่ยนกันนะครับต้องขออนุญาตนำเรียนทุกท่านก่อนว่าก่อนที่จะใช้ Match เนี่ยผมไม่ได้เป็นคนตัดสินใจให้ใช้นะจริงๆเป็นความเห็นของคุณครูทั้งคณิตศาสตร์ทั้งหมด20กว่าคนของโรงเรียนหลังจากที่ทางNanmiได้มาแนะนำให้ดูแล้วคุณครูไปตัดสินใจร่วมกันว่าถ้าเราจะใช้ Match ไปเสริมทักษะคณิตศาสตร์ของเด็กเราเนี่ยจะได้ประโยชน์ไหมซึ่งเราก็ใช้มานานมากแล้วนะหลายปีแล้ว 6-7 ปีที่ผ่านมานะครับนั้นสิ่งหนึ่งที่ถามว่าเกิดความแตกต่างไหมเดิมทีคณิตศาสตร์เนี่ยเราในวิชาคณิตศาสตร์ก็ต้องการเห็นเด็กเก่งจะทำอย่างไรก็คือการสอนในโรงเรียนการสอนพิเศษรวมถึงว่าบางผู้ปกครองบางท่านก็พาไปสอนพิเศษข้างนอกเนี่ยครับนี่พอเราได้แมทวิทย์มาวิธีใช้แมทวิทย์ของเราก็คือการนำแมทวิทย์คณิตศาสตร์ตามหลักสูตรเดิมเราให้ชื่อว่าคณิตศาสตร์หลักก็คือใช้รหัสวิชาเป็นรายวิชาพื้นฐานแต่พอเราได้แมทวิทย์มาเนี่ยเราเพิ่มเป็นรายวิชาเพิ่มเติมเป็นคณิตศาสตร์เสริมนั้นเราก็จะมีวิชาที่สำหรับกลุ่มนักเรียนที่เป็นห้องเรียนพิเศษเช่นวิทย์คณิตอังกฤษโปรแกรมหรือนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มชนิดโปรแกรมนั้นสิ่งเหล่านี้เราก็จะได้ทำให้เป็นโครงสร้างของหลักสูตร
ทีนี้ผลที่เกิดขึ้นจากการที่เรียนขึ้นมาอย่างที่ทั้งฟิโอน่าก็ดีทั้งกระแตก็ดีทั้งคุณยิมก็ดีได้พูดถึงเนี่ยมันเป็นประเด็นหลักที่เราพบจริงๆว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเห็นคือพัฒนาการของเด็กสิ่งที่คุณฟิโอน่าย้ำเสมอว่าเรื่องข้อมูลสารสนเทศในการที่จะนำไปพัฒนานักเรียนอันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะครับเราจะมีรายงานมาถึงทุกเดือนเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะพบว่าพัฒนาการของเด็กเรารวมถึงบางครั้งเราจะดูเกิดอะไรขึ้นที่ในเดือนนี้ทำไมเด็กเราเข้าไปเรียนโดยใช้เวลาน้อยเกินไปเนี่ยก็จะเข้าไปทบทวนกับคุณครูที่ดูแลอยู่นะครับนั้นผลที่เกิดขึ้นต้องบอกตรงๆว่าสิ่งที่ได้จากตรงๆเลยคือเด็กเขาจะมีแรงบันดาลใจเพราะเขาจะเห็นพัฒนาการเขาต่อเนื่องตลอดเวลาเลยแล้วในตัวของแบบเรียนหรือแบบทดสอบเนี่ยมันจะแรนดอมตลอดเวลาเพื่อจะทำให้เด็กสามารถเกิดความท้าทายและสิ่งหนึ่งที่เขาได้นอกจากนั้นคือพัฒนาตนเองกิจกรรมเสริมที่บอกที่มีเกมอะไรต่างๆกับการที่เด็กกลุ่มหนึ่งเขาได้ใช้ภาษาเรียนแบบวิทย์เป็นภาษาอังกฤษพอเขาไปแข่งคณิตศาสตร์นานาชาติหรือโอลิมปิกเนี่ยนะครับเด็กเราจะได้รับรางวัลตลอดมาทุกปีนะครับเพิ่งมาหยุดในช่วงโควิดเนี่ยที่ยังเบาบางลงไปนี่ถามว่าพอแมทวิทย์เนี่ยที่เราใช้เนี่ยนะครับพอแมทวิทย์ที่เราเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยมันช่วยเหลือนักเรียนหรือช่วยเหลือโรงเรียนอย่างไรต้องตอบโจทย์ตรงๆว่าพอเรียนออนไลน์เนี่ยแต่สามารถเอาผลจากนักเรียนที่โรงเรียนขึ้นชาร์ตให้ดูได้เลยนะว่าพอช่วงเรียนออนไลน์เนี่ยเด็กที่ปิตุลาเนี่ยเข้าไปเรียนกันเยอะมากแล้วก็ได้รางวัลอะไรไม่รู้ที่ทางนั้นมีตั้งรางวัลไว้เนี่ยเด็กกว่ารางวัลมาเยอะมากเลยนะคุณที่ตื่นเต้นตื่นอะไรแบบเหมือนท้าทายเขานะครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเห็นก็คือว่านอกจากสิ่งที่มันเป็นเรื่องของการเรียนออนไลน์เนี่ยอันนี้ไม่ต้องไปถามว่าแมทวิทย์จะออนไลน์ไหมเพราะปกติเราเรียนออนไลน์อยู่แล้วเป็น personalized learning อยู่แล้วนั่นตรงนี้เป็นเรื่องที่ตรงประเด็นจริงๆเลยเพียงแต่สิ่งที่โรงเรียนกับทางบ้านต้องคุยกันคือโรงเรียนต้องทำความเข้าใจกับผู้ปกครองแล้วก็ร่วมมือกันเพราะบางทีเด็กเราเข้าใจว่าเด็กก็คือเด็กนะครับเรียนบ้างไม่เรียนบ้างนี่พอโรงเรียนโดยคุณครูติดตามว่าคนไหนเข้าเรียนน้อยเพราะอะไรหรือเด็กบางคนเข้าไปแล้วไม่ได้เรียนทางบ้านก็จะได้ช่วยกันดูและสิ่งหนึ่งที่เราพบมีเด็กหลายคนเข้าเรียนเยอะมากใช้เวลาเยอะมากแต่สิ่งที่เราทำให้เกิดประโยชน์มากขึ้นคือเราพบว่าเด็กเหล่านั้นเขาเข้าเรียนแต่เขายังไม่ชัดเจนในภาษาอังกฤษแต่พี่ก็ยืนยันนะว่าพี่ไม่ใช้ภาษาไทยเพราะพี่ต้องการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อพัฒนาภาษาเด็กด้วยทีนี้ครูภาษาอังกฤษจะเข้ามาช่วยงั้นพอครูภาษาอังกฤษเข้ามาช่วยเนี่ยพอเด็กเขาเริ่มเข้าใจเริ่มทำเป็นทำถูกเนี่ยนี่คือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับเด็กกลุ่มนี้ที่เขาค่อยๆเรียนอย่างที่ท่านฟิโอน่าบอกว่าบางทีไม่ต้องรีบเรียนเร็วๆไม่ต้องสอนเยอะเขาหรอกค่อยๆเขาเรียนรู้ไปแล้วเดี๋ยวเขาจะรู้ได้มากเองนี่เป็นเรื่องตรงประเด็นนะครับอีกเรื่องหนึ่งในฐานะที่เขาเรียนเนี่ยเราก็เห็นเด็กหลายคนเขาไปมีปฏิสัมพันธ์กับเด็กต่างชาติที่เรียนอยู่ในประเทศต่างๆผ่านเกมผ่านการแข่งขันของเขาเนี่ยเป็นที่สนุกสนานของเขานะครับนี่ถ้าถามว่าแล้วผู้บริหารโรงเรียนแบบนี้มันตอบโจทย์ไหมสิ่งที่ตอบโจทย์อันแรกคือเรื่องของความเป็นสแตนดาร์ดแมทวิสนั้นไม่ได้อยู่ๆก็ใครก็เขียนโปรแกรมขึ้นมาเพื่อให้เด็กทดลองใช้แล้วก็ไปหาค่าประสิทธิภาพประสิทธิผลอะไรที่บอกแล้วก็ไปพัฒนากันอันนี้แมทวิสได้รับการพัฒนามาก่อนแล้วเข้าใจว่าหลายๆโรงเรียนที่เขาทำด้วยกันเหมือนอย่างของเรากับลำพูนกับนครนายกเนี่ยก็มีการแลกเปลี่ยนกันอยู่บ่อยๆว่าเป็นไงที่โรงเรียนเป็นยังไงแล้วเด็กเป็นยังไงผู้ปกครองเป็นยังไงทีนี้เรามีการแลกเปลี่ยนกันเพราะนั้นในเชิงบริหารจะต้องถือว่าการที่เราเลือกนวัตกรรมที่เป็นสแตนดาร์ดนั่นคือเราเดินถูกทางแล้วเราไม่ต้องไปลองผิดลองถูกแต่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ให้ครูพัฒนานวัตกรรมการสอนนะแต่เรามีนวัตกรรมหลักซึ่งเราบรรจุเป็นรายวิชาเพิ่มเติมเลยเนี่ยนะครับคณิตศาสตร์เสริมนี่นะครับอีกอันหนึ่งคือสิ่งที่นักเรียนสิ่งที่ผู้ปกครองเมื่อก่อนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่ามันคืออะไรเข้าใจว่าเด็กเล่นเกมมั้งแต่พอเราทำความเข้าใจกันเนี่ยมันจะทำให้ผลสำลิดของนักเรียนเพิ่มขึ้นสิ่งที่เราได้ชัดคือนอกหนึ่งละนักเรียนต้องได้ในตัวเขาเองแล้วล่ะอันที่สองเราได้พัฒนาครูที่เข้าไปสอนมันมีทั้งครูไทยแล้วก็ครูต่างชาติเพราะฉะนั้นครูไทยที่เขาไม่ได้จบคณิตศาสตร์ก็อาจจะจบภาษาอังกฤษหรือคนที่มีความเข้าใจภาษาอังกฤษอยู่เขาได้พัฒนาคณิตศาสตร์ไปด้วยในบางเวลาที่ครูคณิตศาสตร์หลักเนี่ยเขาไม่อยู่ครูที่สอนแบบนี้เนี่ยสามารถไปเสริมทีมได้เพราะเนื้อหาที่เขาเข้าไปดูกับนักเรียนไม่ว่าจะเป็น teacher resource หรืออะไรก็ดีเนี่ย
หรือเรื่องตัว hands on ของเด็กตรงนี้นะครับคุณครูได้เรียนรู้ไปและพัฒนาตัวเองไปด้วยนั่นต้องถ้าถามว่าเป็นผู้บริหารแล้วดีไหมที่แมทวิทเข้ามาช่วยตอบแบบไม่ได้ไปเข้าข้างกันนะยอมรับว่าเป็นเรื่องที่ดีมากแล้วถ้าไม่ดีจริงๆคงไม่ได้ใช้มาถึง 6-7 ปีขนาดนี้แล้วปีหน้าจะเกษียณเขาจะสั่งให้เขาใช้ต่อไปด้วยว่าอันนี้มันเป็นหลักที่ในการที่พัฒนาเด็กจริงๆนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยวันนี้ก็ได้ความรู้จากทั้งของFionaด้วยนะทำให้เรารู้แมทวิทอะไรมากขึ้นไปกว่าเดิมอีกและทำให้เรารู้ถึงรูปแบบในการที่จะไปสอนออนไลน์กับสถานการณ์ของเด็กปัจจุบันอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับก็ต้องขอบคุณทางนานมีนะผมก็คงมีประมาณนี้นะที่แต่จริงๆมันมีอะไรเยอะแยะมากมายที่ต้องใช้เวลาคุยกันเยอะมันมีปัจจัยทั้งหลายอย่างเยอะแต่เอาสรุปง่ายๆว่าแมทวิทคือทางเลือกที่เราเลือกใช้อยู่ครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับขอบพระคุณท่านผอ.บุญเลิศมากนะคะใครมีคำถามเพิ่มก็ไปเยี่ยมท่านผอ.ที่โรงเรียนได้นะคะตอนนี้มีแคมปัสใหม่ด้วยนะคะ so do a brief translations so Mr. Boonlert is the head teacher at Anuban Pitula and he said when he decided to use MathWiz 7 years ago it wasn't his decision alone all 20 math teachers came together and then decided together and they use MathWiz as a supplementary class, which is scheduled into the timetable 1 period a week, and is embedded into the English program, Chinese program, as well as the math and science programs in his school. And he totally agrees with Fiona that the value proposition of MathWiz is to be able to make informed decisions from the analytics. MathWiz assigns assignments and lessons to kids randomly based on their math age. And with that, it's really good. And kids also could learn English while doing math because his school chose that kids would do MathWiz in English only. And that helped a lot because his school sends kids to take part in international competitions, including the Olympiads every year, and his students always get the prizes. And so during the online learning, MathWiz was a success, and his school got the data to communicate with parents regarding the usage. And he could also get the English teachers to collaborate because obviously English is not his students' first language, but then he agrees with Fiona that there's no need to rush. And kids also get to interact with friends from other countries through the challenge. And as a management, he thinks that because MathWiz is in accordance to international standards, then it has proven results. And through exchange with other Thai schools who use MathWiz, then they can really learn from each other. And in the beginning, there was some misunderstanding from parents whether MathWiz is a game. But through good communication, now he gets support from the parents and they can see really the improvement and progression. Another aspect is teacher development. English teachers can enhance their math skills and math teachers can also enhance their English skills. So in conclusion, he really liked MathWiz and that's why he's been using it for the past 7 years. ค่ะก็ขอบคุณท่านผอ.บุญเลิศมากๆเลยนะคะ And up next, it would be the perspective of the head of math from someone who really teach MathWiz. And we have William joining from the US. Hi. Good morning or good afternoon, I guess, over in Thailand. Yeah, thank you guys so much for having me speak with you guys today. A lot of the things that I've heard Fiona and Kun Boonlert mention are things that I've noticed at our school as well. So a lot of what I have to say is kind of things they've already talked about, which is a good thing. It's good that people consistently have these good experiences with MathWiz in the program. I've been asked to talk about before and after we've implemented the MathWiz program at our school. This is our 6th or 7th year using it, and it's made a really big difference, not just for the students, but also for the teachers and how they plan the lessons. Our classes consist of about 29 to 33 students per class, and there's a wide range of abilities.
And it's not just a wide range of math abilities, it's also a wide range of English abilities. And so what happens is you've got some students who are really great at math, but maybe they're struggling with English, or maybe they're really good at English and they're struggling with math. And any good teacher is going to want to differentiate their lessons, differentiate their assessments, and give timely feedback on all of this. And you're smiling, I think you see where this is going. It's the struggle of every teacher in the world that's trying to do a good job. It's a very hard thing to do. And MathWhiz has really helped us solve this problem. And the main problem with that is if you aren't able to differentiate and reach all of these students where they're at, some students will fall through the cracks. And as a teacher, this is one of the hardest things to see, knowing that there's not enough time or not enough resources to get the students to where they need to be. So MathWhiz solved this problem because it really is like a personal tutor. It meets them at their level. It gives them time, maybe if they're struggling with English, it gives them time to sit there and really process what it's saying, what the instruction's saying. And then, of course, if they do poorly in the assessment, it might try to teach it to them another way, or it will maybe go back and kind of do some more foundational work that they need before they get the lesson that it's trying to teach them. So it's really great in terms of meeting the students where they are and kind of solving that differentiation dilemma that all teachers have. One of my favorite things, and it's been mentioned already, is the topic focus. And you can use it a ton of different ways. One of the ways that we like to do it is, if we're teaching, let's say, subtraction for 1 week, we will focus all the students on subtraction. And so it will give them just some extra work outside of class with subtraction. And then once they get their 3 progressions, it will go back to the default settings. So we'll start teaching them other things. Now, the way we do it at our school is a little bit different. For our 2nd grade students, they get an entire period out of the week. So I think on Fridays this year, before the pandemic, we would have them go into the computer lab. It would be an entire class. And we would also do that with our 3rd grade as well. But in 4th grade, it's entirely done outside of school. We'll do the assessment at the beginning of the year, and then it just becomes homework. Now, I am the math department head, but I'm also the grade 4 teacher. So for me, I think it's important for them to have that time outside of class. At that point, they've been doing MathWhiz for 2 years. They kind of understand how it goes, and it's been really, really effective. Now, there's a few reasons that we've done it like this. I've explained that, but we also include it as part of their grade. And this is important because it gets parents to understand the importance of it. There are some students who are entirely focused on their grade, so it gets those students to realize that it's important as well. But it's also good because it provides a variety of assessment, which is very important when you are assessing students. You need a variety of assessment. It also promotes positive use of math because it's fun. Students don't see it as a normal lesson. They see it as kind of a fun time with the computers, with the animations. It's more engaging homework than worksheets, and it gives them instant feedback, which again is a great thing. After the first year of incorporating MathWhiz, both the teachers and the students became more familiar with the program, and it's been smooth sailing ever since until COVID. Now, that was the other thing I was asked to talk about, is how has it affected or benefited our online learning? And obviously everything is online now. And since MathWhiz is an online platform, it lends itself very well to online learning.
we were able to kind of just plug and play because, again, we were used to the MathWhiz platform. Our students were used to it. And, you know, the challenges of teaching are magnified during the pandemic. It becomes harder to assess the students. It becomes harder to monitor their progress. And MathWhiz, fortunately for us, we already had it in place, and it was very easy to check those analytics, see which students maybe needed more help, see which students might be a little bit ahead of their classmates. And so, you know, the challenges are magnified because of COVID, but I think the benefits to having a program like MathWhiz have also been magnified. It's really, really helped us a lot. All right. Overall, we've been really pleased with the program, and it's really been a pleasure to see how our students have grown and flourished both before and during the pandemic. Thank you, Joey. That was really, really, really nice to hear. And thank you for taking the time during your vacation to join. เดี๋ยวขอแปลเป็นภาษาไทยนะคะก็คุณโจยบอกว่าความจริงความคิดเห็นเขาก็จะไปในทิศทางเดียวกันกับคุณฟิโอนาแล้วก็ที่ผอ.บุญเลิศได้แชร์นะคะก็ที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนก็ใช้มาประมาณ 6-7 ปีแล้วเหมือนกันนะคะแล้วก็ที่โรงเรียนเนี่ยก็มีนักเรียนต่อห้องประมาณ 29-33 คนนะคะแล้วก็เป็นอย่างสถิติของโลกก็คือว่ามีช่องว่างระหว่างเด็กเก่งกับเด็กอ่อนแล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องเลขแต่เป็นเรื่องภาษาอังกฤษด้วยนะคะซึ่งครูที่ดีทุกคนก็คงมีความตั้งใจที่จะออกแบบบทเรียนหรือว่าออกแบบวิธีการประเมินให้เด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะทุกคนไม่เหมือนกันใช่ไหมคะแต่ด้วยเวลาที่จำกัดแล้วก็ทรัพยากรที่จำกัดมันยากมากนะคะแต่ถ้าเราไม่ทำนะคะเด็กก็จะคล้ายๆตกไปในช่องว่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยMathWhizมาช่วยเยอะมากเพราะมันเป็นเหมือนติวเตอร์ส่วนตัวที่จะจัดบทเรียนให้นักเรียนตามเลเวลของเขาเลยนะคะแล้วก็เด็กๆก็จะมีเวลาในการค่อยๆทำค่อยๆฟังภาษาอังกฤษแล้วก็ทำเลขนะคะแล้วก็ชอบที่MathWhizนี่มีวิธีการเรียนเลขหลายวิธีการนะคะแล้วก็ถ้าเกิดทำไม่ได้ก็มันจะพาไปออโต้เพื่อปูพื้นฐานก่อนหน้านั้นได้นะคะแล้วสิ่งที่คุณครูโจอี้ชอบมากที่สุดก็คือการที่สามารถ assign ให้เด็กทุกคนทำโจทย์ได้ทำบทเรียนในหัวข้อเดียวกันได้ทำเป็นการบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอทำผ่านไปได้แต้มพัฒนาการ3 แต้มแล้วค่อยกลับไปที่การแจกโจทย์แบบ random ใหม่นะคะที่โรงแรมกรุงเทพคริสเตียนมีวิธีบริหารจัดการไม่เหมือนกันสำหรับแต่ละชั้นนะคะสำหรับเด็กเล็กป.2 กับป.3 เนี่ยจะจัดคาบให้สัปดาห์ละ1 คาบเด็กๆมาเรียนในห้องคอมทั้งห้องแต่ถ้าเป็นพี่ใหญ่เช่นป.4 ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะมอบหมายให้เรียนเป็นการบ้านเพราะมีประสบการณ์เคยเรียนMathWhizมาแล้ว2 ปีนะคะเด็กๆไปบริหารจัดการโรงเรียนเองได้นะคะอีกอันนึงที่คิดว่าเป็นปัจจัยสำเร็จก็คือเอาผลของMathWhizเนี่ยมาบูรณาการในการประเมินปลายปีนะคะซึ่งตรงนี้สำคัญมากเพราะจะทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยสนับสนุนให้ลูกเรียนMathWhizที่บ้านแล้วก็ที่ชอบเพราะว่ามันเป็นการเพิ่มวิธีการประเมินให้หลากหลายมากขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะแล้วสิ่งที่ได้ผลคือเด็กมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนเลขเพราะว่ามันสนุกนะคะมันสนุกกว่าการที่ต้องมาทำเลขด้วยเวิร์กชีตอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จากใช้มาตอนแรกใช้มา1 ปีก็เริ่มชินแล้วก็ทำให้แบบได้เรียนรู้วิธีการแล้วพอมาเจอโควิดซึ่งก็สอนออนไลน์ก็ยากอยู่แล้วนะคะแต่โชคดีที่MathWhizก็มาฟิตแล้วก็ช่วยแก้ความท้าทายนี้พอดีนะคะสิ่งที่ช่วยมากในช่วงโควิดนี้ก็คือมันยากที่ครูจะรู้ว่าใครเรียนเข้าใจอะไรมากน้อยแค่ไหนก็เลยใช้ประโยชน์จากระบบรายงานนะคะมาดูว่าเด็กคนไหนอ่อนเรื่องไหนขนาดไหนจะได้ช่วยเป็นการส่วนตัวได้มากขึ้นค่ะโดยภาพรวมครูโจอี้ก็บอกว่าชอบMathWhizมากเลยค่ะค่ะ Thank you Joey for sharing Thank you for having me ค่ะคราวนี้เรามาฟังมุมมองของนักเรียนบ้างนะคะก็วันนี้ได้รับเกียรติจากน้องฟ้าใสนะคะจากโรงเรียนดาราวิทยาลัยที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเดี๋ยวฟ้าใสจะแชร์เป็นภาษาอังกฤษแล้วเดี๋ยวพี่คิมแปลเป็นภาษาไทยนะคะเชิญเลยค่ะฟ้าใส Good evening everyone. My name is Kotchaparn Limwanich.
I'm from Dara Academy. How Whizz helps you to learn at home. Whizz helped me to understand some lessons that I didn't understand in class. I learned the extra lessons that I have never studied in classroom before. I can also improve my English skills by practicing mathematics exercise in English. How impressed to use Whizz. It shows me the examples and guidelines before I do the exercise, so I get most of it right. There are a lot of exercises to do for better skills. You can also decorate your own room and character. You can challenge the exercise by using a shorter time to complete it for receiving the golden, silver, and bronze medals. When you've done the exercise and the test, you will receive a piece of diamond. You need 3 pieces for upgrading your rank. How different between before and after you use Whizz. When I have Whizz, I can learn it by myself without asking my parents or my teacher. Moreover, I can repeat the lesson that I still not understand. Without Whizz, some lessons that I don't understand, I have to ask someone for help. After using Whizz, I have better math skills such as measuring the angle of different shapes, calculating diffraction and decimal values. Thank you for your attention. ขอบคุณมากเลยค่ะฟ้าใส Thank you for sharing your experience ค่ะก็ฟ้าใสบอกว่ารู้สึกชอบ Whizz มากนะคะเพราะว่าสามารถทำให้เรียนเลขได้อย่างเข้าใจมากขึ้นเพราะว่าตอนทำWhizz ก็ได้ทำบทเรียนที่อาจจะไม่เข้าใจในห้องเรียนหรือว่าจะเป็นบทเรียนที่ไม่เคยเรียนมาก่อนนะคะแล้วก็ได้ช่วยฝึกภาษาอังกฤษด้วยอย่างที่ทุกคนได้เห็นฟ้าใสเมื่อกี้พูดภาษาอังกฤษเก่งมากเลยนะคะแล้วก็ชอบWhizz ที่มันมีทบทวนคอนเซปต์แล้วก็วิธีการทำก่อนลงมือทำจริงๆทำให้ฟ้าใสได้ประสบความสำเร็จในการเรียนเลขก็คือได้ทำถูกเยอะนะคะแล้วอีกอย่างก็มีองค์ประกอบที่สนุกๆเช่นแบบได้ตกแต่งห้องได้สะสมแต้มได้เหรียญทองแดงเหรียญเงินหรือเหรียญทองนะคะแล้วก็ได้เก็บเพชรอันนี้เป็นส่วนของ Gamify นะคะก็พอเก็บเพชรก็จะได้แบบได้สามารถเลื่อนขั้นของตัวเองด้วยนะคะฟ้าใสยังชอบที่ได้ทำWhizz เพราะว่ามันเป็นการเรียนคนเดียวส่วนตัวนะคะไม่จำเป็นต้องแบบไปถามคุณพ่อคุณแม่หรือว่าถามครูแต่แน่นอนแหละเวลาที่เรากลับมาทบทวนตัวเองนะคะทำซ้ำได้ถ้ามีคำถามก็จะได้เอาประเด็นนั้นไปถามคุณครูได้นะคะแล้วก็สุดท้ายเมื่อกี้ฟ้าใสก็ได้แชร์ว่าได้พัฒนาหัวข้อคณิตศาสตร์ที่ตอนแรกตัวเองอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจได้ดีด้วยนะคะก็เป็นมุมมองของน้องๆที่ได้เรียนWhizz จริงๆค่ะก็วันนี้นะคะได้ฟังtestimonial จากคุณผอ. Boonlert จากโรงเรียนอนุบาลวัดปิตุลานะคะ Mr. Joey Wade from Bangkok Christian College แล้วก็น้องฟ้าใสจากดาราวิทยาลัยที่เชียงใหม่ด้วยนะคะหวังว่ามันจะสามารถเป็นไอเดียให้กับทุกท่านว่าในช่วงโควิดช่วงที่ต้องเรียนออนไลน์กำลัง transition มาที่ on-site เนี่ยจะมีนวัตกรรมอะไรที่จะมาช่วยให้คุณครูบริหารจัดการได้ง่ายขึ้นได้นะคะวันนี้คิมก็หวังว่าเป็นเซสชันที่มีประโยชน์เดี๋ยวก่อนปิดขอส่งใบต่อให้กับกระแตนะคะขอบคุณค่ะค่ะก็ก่อนที่จะจากลากันไปนะคะก็เดี๋ยวเป็นเซสชัน Q&A นิดนึงนะคะเผื่อท่านใดมีคำถามนะคะก็สามารถท่านใดสะดวกเปิดไมค์นะคะก็เป็นยกมือนะคะแล้วเราก็จะส่งคำขอให้ท่านเปิดไมค์ได้หรือท่านจะพิมพ์ในแชทบ็อกซ์ก็ได้นะคะก็เผื่อท่านมีคำถามนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฟลอร์ได้เลยนะคะค่ะ Now we'll open the floor for questions and I think we'll end in 5 minutes so you could manage your time. If you have questions, you can raise your hands and then we will unmute you. ดูเหมือนว่าวันนี้ทุกคนจะขี้อายนิดนึงนะคะโอเคถ้าโอเคค่ะเดี๋ยวขอคุณสมอันมิวโอเคค่ะเดี๋ยวเชิญเลยค่ะครับสวัสดีครับขออนุญาตสอบถามนะครับค่ะ
เราอันนี้เข้าใจว่ามันเป็นของเด็กประถมใช่ไหมครับพี่ใช่ แล้วเรา ค่ะ มาพอจะปรับใช้กับเด็กมัธยมต้นแบบสักม.1อย่างเงี้ยเราพอจะใช้ได้ไหมครับค่ะความจริงแล้วบทเรียนของ Math Whizz เนี่ยจะมีเนื้อหาของอายุทางคณิตศาสตร์มากถึงอายุ15 ปีค่ะเพราะฉะนั้นถ้าปรับใช้กับม.1น่าจะได้แต่ตรงส่วนนี้เนี่ยถ้าคุณครูสมทิศสนใจเราอาจจะลองส่งตัวอย่างไปให้ลองดูก่อนว่ามันจะง่ายไปหรือยากไปมันจะเหมาะไหมกับม.1อย่างนี้ดีไหมคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวอาจจะพิมพ์อีเมลลงมาใน message แล้วเดี๋ยวให้ทีมงานติดต่อไปค่ะครับผมดีเลยครับขอบคุณค่ะ ครับขอบคุณมากครับ ค่ะ the next question is, are there any plans to extend this service to high school? Actually, that was so we don't have anything for high school right now, but our content is suitable up to the age of 15 years old. That's 15 years old for math age. So possibly would work for lower secondary. So if you're interested, then please write in the questionnaire at the end, or just write your email in the message box, and then we'll get back to you. ค่ะมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยคิมคิดว่าเราจะ wrap เพื่อปิดการสัมมนาวันนี้แล้วนะคะเพราะว่าเวลาผ่านเลยที่บล็อกคิวทุกท่านไว้นะคะต้องขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งสำหรับเวลาที่มีค่าเดี๋ยวกระแตจะมีบอกว่าทำอย่างไรถึงจะได้วิดีโอของสัมมนาวันนี้แล้วก็ PowerPoint ที่คุณฟิโอน่าใช้นะคะเดี๋ยวคิมยื่นไมค์ต่อให้กับกระแตค่ะขอบคุณค่ะก็เดี๋ยวขออนุญาตแชร์หน้าจอสักครู่นะคะโอเคค่ะก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวขอความร่วมมือทุกท่านนะคะกรุณาสแกน QR code นี้นะคะหรือใครสะดวกเป็นลิงก์นะคะเดี๋ยวเราจะส่งให้ในแชทบ็อกซ์นะคะเพื่อกรอกข้อมูลนะคะแล้วก็ทำแบบประเมินให้นิดหนึ่งนะคะรบกวนทุกท่านเช็คตรวจสอบอีเมลแล้วก็ชื่อของนามสกุลทุกท่านให้ถูกต้องนะคะเพราะว่าเราจะนำข้อมูลนี้ไปทำกิตติบัตรนะคะซึ่งกิตติบัตรนี้จะส่งให้ท่านผ่านอีเมลที่ได้ลงทะเบียนไว้นะคะโดยเราจะส่งให้ภายในเดือนพฤศจิกายนนะคะค่ะโอเคค่ะแล้วก็สำหรับโรงเรียนที่วันนี้มาร่วมสัมมนาแล้วรู้สึกว่าMath Whizz น่าจะเป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจอยากจะลองสำรวจลึกซึ้งมากขึ้นนะคะว่าจะเหมาะกับโรงเรียนของท่านไหมราคาเป็นอย่างไรในส่วนนี้สามารถติดต่อเราและเราสามารถนำเสนอแบบลงรายละเอียดให้กับท่านผู้บริหารหรือว่าทีมครูผ่านออนไลน์มีตติ้งแบบนี้ได้นะคะก็เขียน request มาใน questionnaire ที่อยู่ตรงนี้ได้ค่ะ If you think that Math Whizz might be useful for your school, then please write that in the questionnaire so we can get back to you to make appointments for a more detailed demonstration. Thank you so much, everybody. Stay safe and have a great evening. ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านมากค่ะ